오늘 성경 말씀 누가복음 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านพระคำในลูกานะครับ 57절부터 66절까지 읽겠습니다. ในลูกาบทที่1นะครับตั้งแต่ข้อที่57ถึงข้อที่66ครับลูกาบทที่1ตั้งแต่ข้อ57ถึงข้อที่66ครั้นเวลาซึ่งนางเอลิซาเบธจะคลอดบุตรครบถ้วนแล้วนางก็คลอดบุตรเป็นชายเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องของนางได้ยินว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงพระมหากรุณาแก่นางเขาทั้งหลายก็พากันไปเปรมปรีด้วยครั้นถึงวันที่8แล้วเขาก็พากันมาให้ทารกนั้นเข้าสุนัตและเขาจะให้ชื่อทารกว่าเซคาริยาตามชื่อบิดาฝ่ายมารดาจึงตอบว่าไม่ใช่แต่ต้องให้ชื่อว่ายอนเขาพากันตอบว่าไม่มีผู้ใดในพวกญาติของท่านที่มีชื่ออย่างนั้นแล้วเขาจึงใช้ใบ้กับบิดาถามว่าท่านอยากให้บุตรนั้นชื่ออะไรบิดาจึงขอกระดานชนวนมาเขียนว่าชื่อของบุตรคือยอนคนทั้งหลายก็ประหลาดใจนักในทันใดนั้นปากและลิ้นของท่านก็คืนดีอีกและท่านกล่าวสรรเสริญพระเจ้าเพื่อนบ้านของท่านก็บังเกิดความกลัวและเหตุการณ์ทั้งปวงนั้นก็เลื่องลือไปทั่วแถบภูเขาแคว้นยูเดียบรรดาคนที่ได้ยินก็จดจำไว้ในใจแล้วทารกนั้นจะเป็นอะไรข้างหน้าด้วยว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขา 예, 오늘 오전에 말씀을 예수님이 태어난 얘기를 했습니다. เมื่อเช้าพระคำครับก็เราก็ได้พูดถึงตอนที่พระเยซูได้ทรงบังเกิด 예수님이 이제 베들레헴이라는 아주 작은 마을에 이제 태어났다고 얘기했습니다. ก็ได้พูดว่าพระเยซูได้ทรงบังเกิดในหมู่บ้านเบธเลเฮมครับที่เป็นหมู่บ้านเล็ก 동방 박사들은 그 사실을 정확히 몰랐기 때문에 ๆคือพวกโหราจารย์จากทางทิศตะวันออกเนี่ยก็ไม่ได้รู้ความจริงนั้นครับ 예수님을 만나기 위해서 예루살렘으로 갔어요. ก็เพื่อที่จะพบกับพระเยซูจึงไปที่เยรูซาเล็ม 왜 예루살렘에 갔겠어요? ทำไมถึงไปที่เยรูซาเล็มครับ 예수님은 이 세상에 왕으로 오신다고 말씀하셨어. ก็เพราะว่าได้บอกว่าพระเยซูเนี่ยมาเพื่อเป็นกษัตริย์ของโลกใบนี้ 왕으로 오신다면 당연히 왕국에서 태어나겠지. เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาเพื่อเป็นกษัตริย์ก็จะต้องบังเกิดหรือประสูติในพระราชวัง 그 자기 생각을 믿고 이제 예루살렘으로 갔던 거죠. ก็เชื่อในความคิดของตัวเองแล้วก็ไปที่เยรูซาเล็มครับ 정확한 것을 알지 못하고 이제 말씀을 듣기는 들었지만 그냥 생각을 따라서 간 거죠. ถึงแม้ว่าก็จะได้ฟังพระคำไปแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้อย่างชัดเจนก็เชื่อในความคิดของตัวเองแล้วก็ไป 많은 사람들이 이제 말씀을 듣기는 듣는데 คนมากมายครับถึงแม้จะได้ฟังพระค 자기 생각을 덧붙여 가지고 이제 말씀을 믿으려고 하기 때문에 ำแต่เพราะว่าเติมความคิดของตัวเองเข้าไปแล้วเชื่อพระค 많은 혼돈을 갖고요. ำก็เลยมีความสับสนมากมาย 그리고 많은 시간을 이제 허비하는 겁니다. แล้วก็เสียเวลามากมายครับ 말씀을 똑같이 듣지만 말씀이 정확히 마음에 임하는 사람들하고요. ถึงแม้ว่าจะฟังพระคำเดียวกันครับแต่คนที่พระคำเข้าไปในใจอย่างชัดเจน 그냥 자기 생각 안에서 듣는 사람들은 กับคนที่ฟังพระคำในความคิดของตัวเอง 뭐 10년이 가도 20년이 가도 삶이 그대로 변하지 않아요. ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป10ปี20ปีชีวิตก็ยังเหมือนเดิมครับ 그러니까 동방 박사들은 말씀은 뭐 알고는 있지만 อย่างพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกครับถึง 자기 แม้ว่าจะ 생각 안에서 이제 말씀을 믿어가지고 ถึงแม้ว่าจะรู้พระคำแต่ว่าเชื่อพระคำในความคิดของตัวเอง 많은 시간을 이제 허비하게 된 거죠. ก็เลยได้เสียเวลามากมายครับ 자, 그래서 이제 왕궁에 가서 예수님이 어디서 태어나는지 누구에게 물어봤어요. แล้วก็ได้ไปที่พระราชวังแล้วก็ได้ไปถามใครครับว่าพระเยซูได้บังเกิดที่ไหน 헤롯 왕에게 가서 물어본 거죠. ไปถามกับกษัตริย์เฮโรด 헤롯 왕은 내가 왕인데 กษัตริย์เฮโรดก็คิดว่าเอ้าฉันเนี่ยแหละกษัตริย์ 나 말고 누가 왕으로 태어난다는 거야? ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วมีใครเกิดเป็นกษัตริย์อีกหรอ 그러니까 또 헤롯 왕은 야 예수라는 그놈이 왕으로 태어난다는 거야. คนที่ชื่อว่าเยซูเนี่ยเกิดมาเป็นกษัตริย์หรอ 그러면 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 그 예수가 내 자리를 빼앗는 거 아니야?
คนที่ชื่อว่าเยซูเนี่ยจะมาเอาตำแหน่งฉันไปหรือเปล่า 그것도 자기 이제 생각을 따라서 이제 그렇게 믿었던 거죠. แล้วเขาเองก็ตามความคิดของตัวเองแล้วเชื่อแบบนั้นครับ 예수님이 뭐 헤로드 왕 자리를 빼앗기 위해서 이 세상에 오셨는가요? พระเยซูเนี่ยมาบนโลกใบนี้เพื่อจะเอาตำแหน่งของกษัตริย์เฮโรดหรอครับ 그런 건 아닌데 จริงๆไม่ใช่แบบนั้น 헤로드 왕은 그렇게 생각했다는 거죠. แต่กษัตริย์เฮโรดได้คิดแบบนั้นครับ 아, 예수 이놈이 태어나가지고 내 자리를 빼앗겠구나. อ๋อคนที่ชื่อเยซูเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะมาแย่งตำแหน่งของฉัน 아니 그러면 이 예수를 어떻게 못 태어나게 막을까? แล้วจะต้องทำยังไงดีเพื่อจะขวางคนที่ชื่อเยซูนี้ 아니면 그 예수가 태어나면 내가 죽여야지. ถ้าอย่างนั้นตอนที่เยซูเกิดเนี่ยฉันต้องไปฆ่า 그렇게 헤롯은 그 생각에 이제 막 그 분주하고 그 생각 속에 깊게 이제 빠지게 되었던 거죠. เขาก็เริ่มจมเข้าไปในความคิดนี้แล้วก็เริ่มโมโหกับความคิดนี้ครับ 근데 이제 하여튼 헤롯이 잘 자세히 알아보니까 แต่เมื่อเฮโรดก็ได้หาความจริงอย่างชัดเจนครับ 예수님이 예루살렘에 태어나는 게 아니고 ว่าพระเยซูไม่ได้เกิดที่เยรูซาเล็ม 베들레헴에 태어난다는 것을 알게 되었어요. เขาก็ได้รู้ว่าพระเยซูเนี่ยจะเกิดที่เบธเลเฮม 아니 자기가 빨리 그럼 베들레헴에 가서 예수를 죽이든지. ก็อาจจะรีบไปที่เบธเลเฮมแล้วไปฆ่าพระเยซู 근데 뭐라고 누구에게 말했느냐면 แต่ว่าเขาได้พูดยังไงกับใครนะครับ 동방 박사들을 불러가지고 คือได้เรียกพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมา 야 너희들 예수님이 태어난 곳을 너희들이 찾고 싶어 했지? พวกเธอเนี่ยอยากจะหาที่ที่พระเยซูกำเนิดใช่ไหม 그래 내가 알려줄게. เดี๋ยวฉันบอกให้ 예루살렘에 태어나는 게 아니고 พระเยซูไม่ได้เกิดที่เยรูซาเล็ม 베들레헴에 태어난단다. พระองค์ได้เกิดที่เบธเลเฮม 너희들 빨리 거기서 예수님이 어디서 태어나는지를 정확히 알아가지고 พวกเธอรีบไปที่นั่นเพื่อไปรู้ให้จะได้รู้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูกำเนิดอยู่ที่ไหน 나에게 말해줘라. แล้วมาบอกฉันนะ 나도 빨리 가가지고 예수님을 경배할 거야. เพราะว่าฉันเองก็จะไปทำความเคารพพระเยซูเหมือนกัน 그렇게 헤롯이 말했던 것은 예수님을 죽이려고 했던 거죠. การที่เฮโรดได้พูดแบบนี้ก็คือตั้งใจที่อยากที่จะฆ่าพระเยซูครับ 동방 박사들은 그 헤롯의 마음을 정확히 모르고 อย่างพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกเขาก็ไม่รู้จิตใจของเฮโรดอย่างชัดเจน 베들레헴에 가서 예수님이 태어난 곳을 이제 알게 됐죠. ก็พอไปที่เบธเลเฮมพวกเขาก็รู้ว่าพระเยซูได้กำเนิดอยู่ที่ไหน 다시 이제 왕궁으로 가려고 했는데 ตอนแรกว่าจะกลับไปที่พระราชวัง 왜 가려고 했겠어요? เขาตั้งใจจะกลับไปเพราะอะไรครับ 헤롯 왕에게 우리가 예수님을 만났다. เพื่อจะบอกกับกษัตริย์เฮโรดว่าพวกเราได้พบกับพระเยซู 당신도 빨리 와서 예수님을 경배해라. ท่านเองก็ต้องรีบไปเพื่อที่จะไปถวายความเคารพกับพระเยซู 그 생각을 가지고 막 가려고 했는데 เขามีความคิดนี้ครับแล้วก็กำลังจะไป 하나님의 천사가 나타나가지고 แต่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ปรากฏ 야 กาย 동방 ขึ้น 박사들아 가지 말아라. พวกโหราจารย์ทั้งหลายเจ้าอย่าไป 헤롯에게 가면 그놈이 헤롯 왕이 예수님을 죽일 거야. ถ้าเจ้าไปหาเฮโรดเนี่ยเฮโรดก็จะมาฆ่าพระเยซู 그래서 이제 동방 박사들이 헤롯 왕에 안 가고 ทำให้พวกโหราจารย์เนี่ยก็ไม่ได้ไปหาเฮโรด 다른 ครับ 길로 해서 자기 고향으로 돌아갔던 거죠. เขาก็ไปทางอื่นแล้วก็กลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง 근데 헤롯 왕은 기다렸죠. แต่กษัตริย์เฮโรดก็รออยู่ครับ 누가 오기를 รอใครมาค 동방 รับ 박사들이 와서 자기에게 예수님이 태어난 것을 알려줄 것을 기다리고 있었는데 ก็คือรอให้พวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะบอกว่าพระเยซูได้บังเกิดที่ไหน 아니 동방 박사들이 안 오잖아요. แต่พวกเขาไม่ได้มาครับ 아 이놈들이 나를 속였구나. ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยหลอกฉัน 아니 그놈들이 와서 정확한 곳을 알려주었으면 ถ้าไอ้พวกนี้มาบอกฉันอย่างชัดเจน 내가 빨리 가서 예수님을 죽일 텐데 ฉันคงรีบไปแล้วก็ฆ่าพระเยซู 베들레헴은 그래도 마을인데 어디서 어떻게 태어난지를 잘 정확히 모르니까 เพราะเบธเลเฮมเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านครับก็ไม่รู้ว่าได้ทรงบังเกิดอยู่ที่ไหนอย่างชัดเจน 그때 예수님이 태어난 나이 그 시간대에 있는 2살 밑에 있는 아이들을 다 죽여버린 거예요. ก็คือได้ฆ่าพวกเด็กที่เกิดช่วงเวลาประมาณนั้นเวลาเดียวกับพระเยซู 근데 예수님은
그 헤롯이 오기 전에 ก่อนที่แต่ว่าสำหรับพระเยซูก่อนที่เฮโรดจะมาครับ 하나 그 요셉하고 마리아에게 말했어요. ก็พระเจ้าก็ได้บอกกับโยเซฟแล้วก็มารี 빨리 애굽으로 도망가라. ให้หนีไปที่แผ่นดินอียิปต์ 요셉과 마리아가 예수님을 데리고 애굽으로 피하고 난 후에 이제 헤롯 왕이 보낸 군사들이 와가지고 그 예수님이 태어났던 그 시기에 있는 아이들을 다 죽이게 된 거죠. ก็คือหลังจากที่โยเซฟแล้วก็มารีได้พาพระเยซูหนีไปที่อียิปต์แล้วตอนนั้นเองที่ทหารของเฮโรดได้มาแล้วก็ฆ่าเด็กที่ได้เกิดในช่วงเวลาเดียวกับที่พระเยซูเกิดตอนนั้น 자 이제 오늘 이 얘기를 이제 왜 지금 좀 했느냐면 ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ครับ 동방박사들에게는 사실 예수님이 어디가 태어날지 잘 모르고 막 여기저기 헤매면서 많은 시간을 그 예수님이 태어난 곳을 알기 위해서 많은 시간을 투자했습니다. อย่างพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกเนี่ยเพื่อไม่รู้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูบังเกิดอยู่ที่ไหนก็เลยได้ไปหลงทางหรือหาทางอยู่แล้วเขาก็ใช้เวลามากในการตามหาว่าพระเยซูบังเกิดที่ไหน 근데 결국에는 헤롯을 만나게 하고 และสุดท้ายเขาก็ได้เจอกับเฮโรด 헤롯을 통해서 베들레헴에서 태어난다는 사실을 알게 되고 แล้วผ่านทางเฮโรดเนี่ยก็ได้รู้ว่าพระเยซูจะบังเกิดที่เบธเลเฮม 진짜 어떻게 가야 될지 어디서 예수님을 만나야 될지 모르는 막막한 그런 상황에 동방박사들이 그런 위치에 있을 때가 많이 있었어요. อย่างจริงๆแล้วพวกโหราจารย์เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้ว่าพระเยซูจะบังเกิดที่ไหน 아마 아이고 이렇게 가서 진짜 만나겠나 아마 막 절망이 왔을 때도 많았을 것 같아요. ก็อาจจะนะครับก็ว่าเขาอาจจะเคยสิ้นหวังว่าจะต้องทำยังไงไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วมีความสิ้นหวังมา 이렇게 걸어가다가 우리가 예수님을 만나기 전에 우리가 죽겠구나. เดินไปแบบนี้เนี่ยก่อนจะเจอพระเยซูแล้วน่าจะตายก่อน 얼마나 배고플 때도 있을 거고 피곤할 때도 있을 거고 หรือว่าอดอาหารด้วย 이렇게 해서 예수님 만나겠나. แบบนี้แล้วเราจะเจอกับพระเยซูไหม 절망적인 순간들이 참 많이 있었을 텐데 น่าจะมีช่วงเวลาที่เขาก็จมอยู่ในความสิ้นหวังครับ 하나님이 또 길을 열어줘 가지고 แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยได้เปิดทางให้กับพวกเขา 결국에는 예수님을 만날 수 있도록 하나님이 하셨는 거예요. แต่ว่าสุดท้ายก็พระเจ้าได้เปิดทางให้เขาได้พบกับพระเยซู 하나님을 찾고 찾는 자에게는 하나님을 만날 수 있도록 하십니다. พระเจ้าเนี่ยจะได้เปิดทางสำหรับคนที่แสวงหาแล้วแสวงหาอีกกับพระเจ้า 동방박사들에게는 하나님이 길을 열어주셨는데 พระเจ้าเนี่ยได้เปิดทางให้กับพวกโหราจารย์ครับ 반대로 ในทางกลับกัน 헤롯 왕은 สำหรับกษัตริย์เฮโรด 예수님을 죽이려고 하는 길을 하나님이 막아가지고 พระเจ้าเนี่ยได้ขวางทางเขาที่พยายามจะไปฆ่าพระเยซู 예수님을 죽이지 못하게 했는 거죠. คือทำให้เขาไม่สามารถจะฆ่าพระเยซูได้ 자, 어떤 사람에게는 하나님이 길을 열어주시고 สำหรับคนบางคนเนี่ยพระเจ้าจะเปิดทางของพระเจ้า 어떤 ให้ 사람에게는 하나님이 길을 막을 때가 있는 거라. แล้วก็สำหรับคนบางคนพระเจ้าก็จะขวางทางไว้ 만약에 여러분이 동방박사가 된다면 좋겠죠. ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นเหมือนโหราจารย์ก็คงจะดี 진짜 어렵게 안 될 것 같은데 하나님이 길을 열어줘가지고 ก็มันยากลำบากเหมือนจะไม่ได้แต่พระเจ้าเปิดทางให้ 자기가 원하는 대로 소원이 이루어지고 자기 소망대로 하나님이 일을 이루시는 것을 본 사람들은 สำหรับคนที่เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยก็ทำให้ความหวังหรือความตั้งใจของเราสำเร็จ 하나님을 찬양할 겁니다. ก็จะสรรเสริญพระเจ้า 반대로 헤롯과 같은 사람은 ในทางกลับกันอย่างคนอย่างเฮโรดครับ 자기가 예수님을 죽이려고 하는데 ตัวเองเนี่ยพยายามที่จะฆ่าพระเยซู 자기 원하는 대로 돼야 되는데 จะต้องเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ 원하는 대로 안 되는 거예요. แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น 왕이니까 자기 원하는 대로 할 수 있는 능력을 가진 사람인데 จริงๆแล้วเป็นกษัตริย์ครับเขามีความสามารถที่จะสามารถทำตามที่ตัวเองต้องการได้ 근데 자기 원하는 대로 안 되는 거예요. แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ 왜요? ทำไมครับ 하나님이 길을 막으니까. เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยขวางทางเขา 자,
자, 헤롯 왕은 어떤 생각을 했습니까? กษัตริย์เฮโรดได้คิดแบบไหนครับ 예수님이 태어나면 자기 자리가 위태로울 거야. ถ้าเกิดว่าพระเยซูเกิดขึ้นเนี่ยบังเกิดมาเนี่ยจะมีตำแหน่งของตัวเองเนี่ยจะต้องมีปัญหาแน่นอน 그 무슨 말이에요? 자기 자리를 예수님이 와서 빼앗을 거야. หมายความว่าพระเยซูเนี่ยจะมาแย่งตำแหน่งของตัวเองไป 그러니까 빨리 죽여야 돼. เพราะฉะนั้นต้องรีบฆ่า 내가 이 자리 빼앗기기 전에 ก่อนที่จะโดนแย่งตำแหน่งไป 예수님이 아직 어렸을 때 죽여야지. จะต้องรีบฆ่าพระเยซูตั้งแต่เด็ก 크면 못 죽이니까 เพราะว่าถ้าโตขึ้นอาจจะฆ่าไม่ได้ 내가 빨리 예수님을 죽이자. ถ้าอย่างนั้นรีบไปฆ่าพระเยซูดีกว่า 왜요? ทำไมครับ 왕의 자리에 오래오래 앉아 있고 싶어가지고 เพราะว่าอยากจะอยู่ในตำแหน่งของกษัตริย์เป็นเวลานาน 그런 사람들에게는 하나님이 길을 막습니다. สำหรับคนเหล่านี้เองพระเจ้าจะขวางทางครับ 자, 제가 오늘 이런 얘기를 합니까? วันนี้ผมก็ได้พูดเรื่องแบบนี้ครับ 우리는 지금 헤롯 왕과 같은 마음을 가지고 세상을 살고 있습니까? พวกเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยจิตใจเหมือนกับกษัตริย์เฮโรดไหมครับ 아니면 동방 박사와 같은 사람의 마음을 가지고 세상을 살고 있습니까? หรือว่าเราใช้ชีวิตเหมือนพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกครับ 이 동방 박사들은 예수님을 만나가지고 พวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกได้พบกับพระเยซู 자기가 제일 귀히 여겼던 금, 황금, 몰약, 비단 이런 것들을 예수님께 드렸죠. ก็พวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกครับก็ไม่ได้พบกับพระเยซูเขาได้ถวายสิ่งที่มีค่าที่สุดของเขาไม่ว่าจะเป็นทองคำกำยานหรือว่าหมดยอบ 유향, 몰약, 금, 황금 ทองคำกำยานและหมดยอบครับ 자기에게 가장 귀한 거죠. คือเป็นสิ่งที่มันมีค่ามากๆสำหรับเขา 그걸 예수님께 드렸어요. ก็ได้ถวายให้กับพระเยซู 반대로 ในทางกลับกัน 헤롯 왕은 สำหรับกษัตริย์เฮโรด 자기가 제일 좋아하는 왕자리를 빼앗기기 싫어가지고 ไม่อยากที่จะให้ตำแหน่งกษัตริย์ที่ตัวเองชอบที่สุดเนี่ยถูกแย่งไป 예수님을 죽이려고 하는 거예요. ก็เลยพยายามที่จะฆ่าพระเยซู 두 사람이 어떤 사람이 지혜롭습니까? สำหรับคนสองคนนี้คนแบบไหนครับที่มีสติปัญญา 세상적으로 보면 헤롯 같은 사람이 지혜로운 거죠. ถ้าเกิดว่ามองจากทางโลกก็คิดว่าคนอย่างเฮโรดเนี่ยก็มีสติปัญญา 제가 이 말씀을 이렇게 생각하면서 ผมคิดถึงพระคำนี้ครับ 제가 헤롯과 같은 마음을 가지고 살은 적이 없었을까? ผมก็ลองคิดดูว่าฉันไม่เคยที่มีจิตใจเหมือนเฮโรดบ้างเลยเหรอ 그걸 한번 생각해 봤어요. ผมได้ลองคิดดูครับ 아, 나도 헤롯과 같은 마음으로 살았을 때가 있었어요. ผมเองก็มีตอนที่ได้ใช้ชีวิตด้วยจิตใจเหมือนกับเฮโรดครับ 언제였는지를 생각해 보니까 ผมก็ลองคิดดูมันเมื่อไหร่ 내가 대학교를 졸업할 때 ตอนที่ผมเรียนจบมหาวิทยาลัยครับ 그때 갈등이 했어요. ตอนนั้นผมก็ลังเล 야, 내가 어떻게 대학교를 졸업했는데 ฉันเนี่ยโอ้โหเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว 이 졸업장을 다 버리고 จะทิ้งใบปริญญานี้ 성교학교를 들어가는 거야? แล้วเข้าโรงเรียนมิชชันนารีเหรอ 안 돼, 안 돼, 안 돼. โอ้ยไม่ได้หรอกไม่มีทาง 그래도 좋은 직장을 얻어가지고 ยังไงก็ตามต้องไปมีอาชีพเข้าทำงานดี 월급 많이 받고 좋은 집을 사서 편히 살아야지. ๆ ก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ แล้วก็ซื้อบ้านดีๆ แล้วก็ใช้ชีวิตที่สบาย 아니, 근데 이 모든 걸 다 버리고 จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง 다시 시작해야 된단 말이야. แล้วต้องเริ่มใหม่เหรอ 다시 성교학교를 들어간단 말이야. แล้วต้องเข้าโรงเรียนมิชชันนารีเหรอ 그거 생각하니까 พอคิดแบบนั้นครับ 골치 아픈 거예요. ก็รู้สึกปวดหัว 잠이 มาก 안 오는 거예요. คือนอนไม่หลับเลยครับ 안 돼, 안 돼. ไม่ได้ 어떻게 다시 성교학교를 들어가서 다시 시작하나. เข้าไปโรงเรียนมิชชันนารีแล้วเริ่มใหม่เหรอ 많은 갈등을 했어요. ตอนนั้นผมก็สับสนมากครับ 그때 제가 어떤 생각을 했다고요? ตอนนั้นผมคิดอย่างไรค 아, รับ 내가 괜히 구원을 받았네. โอ้ยฉันเนี่ยทำไมได้รับการชำระบาปทำไมเนี่ย 내가 구원을 받아가지고 เพราะว่าได้รับการชำระบา 내 ป 마음대로 못 살잖아. ก็เลยไม่สามารถใช้ชีวิตตามใจได้ 그때 나는 예수님을 어떤 예수님으로 생각했어요? ตอนนั้นผมมองว่าพระเยซูเป็นพระเยซูแบบไหนครับ 예수님이 태어나가지고 พระเยซูเกิดขึ้นมา
내가 왕처럼 사는 것을 내 왕자리를 빼앗으러 예수님이 오셨구나. พระเยซูเนี่ยมาในจะมาแย่งตำแหน่งที่ผมใช้ชีวิตเหมือนเป็นกษัตริย์ตอนนี้ 그 예수님이 싫은 거예요. ก็คือไม่ชอบพระเยซูมากๆครับ 구원받은 게 감사한 마음이 사라지는 거예요. ทำให้ใจขอบคุณที่ได้รับการชำระบาปมันหายไป 내가 구원 안 받았으면 ถ้าฉันไม่ได้รับการชำระบาป 좋은 직장을 얻고 좋은 집을 사고 그냥 내 맘대로 살면 될 수 있는데 ก็แค่ได้งานดีๆ แล้วก็ซื้อบ้านดีๆ แล้วก็ใช้ชีวิตตามใจได้ 내가 이제 이 모든 걸 다 버리고 ฉันต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง 성교학교에 들어가야 된단 말이에요. แล้วต้องเข้าไปโรงเรียนมิชชันนารีเหรอ 그때 저는 제 마음이 헤롯과 같은 마음을 가지고 있었던 거죠. ใจของผมในตอนนั้นเนี่ยมีจิตใจเหมือนกับเฮโรดครับ 헤롯은 자기 생각을 믿었어요. เฮโรดเนี่ยเชื่อในความคิดของตัวเอง 예수님이 자기 자리를 빼앗으러 온 그런 사람으로 생각했던 거죠. คิดว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคนที่จะมาแย่งตำแหน่งของตัวเองไป 예수님을 믿어가지고 내가 손해보는 일이 많아. ฉันเนี่ยเชื่อพระเยซูแล้วก็มีสิ่งที่ฉันจะต้องขาดทุนเสียหายเยอะ 어떤 때? ตอนไหนครับ 친구들은 일요일 날 놀러 가는데 อย่างเพื่อนๆเนี่ยวันอาทิตย์เข้าไปเที่ยวกัน 나는 일요일 날 교회 가야 되잖아. อย่างผมต้องไปโบสถ์ครับวันอาทิตย์ 그게 손해보는 것 같아요. ผมรู้สึกว่ามันขาดทุน 예수님 믿어가지고 나는 놀러도 못 가지. ถ้าเชื่อพระเยซูก็อดไปเที่ยวอีก 그래서 예수님 믿는 게 싫어. ก็เลยไม่อยากจะเชื่อพระเยซู 예수님 믿어가지고 더 어려운 일이 더 많아. เชื่อพระเยซูเนี่ยมีเรื่องยากลำบากเยอะกว่า 친구들이 나를 따돌리잖아. อย่างพวกเพื่อนเนี่ยก็จะล้อผม 나를 손가락질하잖아. แล้วก็ด่าผม 예수 믿어가지고 미쳤다고. บอกว่าเชื่อพระเยซูเนี่ยเหมือนเป็นคนบ้า 내가 꼭 친구들한테 그런 소리를 듣고 살아야 되나? ทำไมฉันต้องได้ยินสิ่งเหล่านี้จากเพื่อนล่ะ 그런 것들이 싫었던 때가 있었어요. มันมีตอนที่ผมเกลียดสิ่งเหล่านี้มากครับ 그게 헤롯과 같은 마음이죠. นี่คือใจที่เหมือนกับเฮโรด 예수 믿으면 부자로 못 살 것 같고 ถ้าเกิดว่าเชื่อพระเยซูก็อาจจะไม่คิดว่าไม่ได้เป็นคนรวยแน่นอน 더 가난해질 것 같은 생각이 내 마음에 들어와가지고 แล้วรู้สึกว่าจะยากจนขึ้นอีก 복음을 향해서 기쁨으로 달려가지 못하는 거예요. เลยไม่สามารถจะวิ่งไปสู่ข่าวประเสริฐด้วยใจที่ยินดีได้ครับ 여러분도 그럴 때가 있죠. ทุกคนก็มีเวลาแบบนี้ใช่ไหมครับ 월급 타면 11조 하고 싶습니까? เวลาได้เงินเดือนแล้วอยากจะถวาย10 ลดไหมครับ 아이고 11조 내면 스타벅스도 못 가잖아. ถ้าเกิดว่าต้องถวาย10 ลดเนี่ยก็อดไปสตาร์บัค 다른 친구들은 커피 마시는데 พวกเพื่อนไปดื่มกาแฟกัน 아이고 11조 내면 내가 뭘로 맛있는 거 먹나? ถ้าเกิดว่าถวาย10 ลดแล้วฉันจะเอาอะไรอร่อยๆกินจากไหน 그러니까 예수님 믿어가지고 พอเชื่อพระเยซู 나에게 손해가 오는 게 더 많은 것 같아요. รู้สึกว่ามีสิ่งที่ผมต้องขาดทุนเยอะครับ 그런 예수님을 어떻게 보면 내 것을 다 빼앗아가는 강도처럼 생각할 때가 있는 거예요. มีตอนที่ผมคิดว่าพระเยซูเนี่ยเหมือนเป็นโจรที่มาแย่งอะไรจากชีวิตผมไป 그러니까 어떤 때는 교회 나오기 싫고 ก็มีตอนที่ไม่อยากจะไปโบสถ์ 야 이거 헌금을 다 하면 내가 무슨 돈으로 이 세상을 먹고 살겠나. ถ้าเกิดว่าอันนี้ถวายไปแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้ชีวิต 자 그러한 어떤 생각에 우리는 빠져 있습니다. พวกเราบางทีก็จมอยู่ในความคิดเหล่านี้ 예수님이 ครับ 진짜 헤롯 왕의 자리를 빼앗으러 온 것이 사실입니까? พระเยซูเนี่ยมาเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งของกษัตริย์เฮโรดเป็นเรื่องจริงไหมครับ 근데 사실이 아닌데 จริงๆไม่ใช่ความจริง 사실처럼 믿고 있습니다. แต่เชื่อว่ามันเป็นความจริงครับ 예수님은 이 세상에 왜 오셨습니까? พระเยซูได้มาที่โลกใบนี้เพราะอะไรครับ 구원자로 오셨습니다. มาเพื่อเป็นพระผู้ไถ่ 우리가 어둠과 절망과 두려움에 빠져 있을 때 ตอนที่เราจมอยู่ในความมืดอยู่ในความสิ้นหวัง 거기서 건져 주시려고 오신 거예요. มาเพื่อที่จะกู้เราออกจากตรงนั้นครับ 거기서 건져내 주셔서 พระองค์จะกู้เราออกจากตรงนั้น 우리에게 참된 평화를 주고 แล้วก็จะให้สันติสุขที่แท้จริง 참된 기쁨을 주려고 이 세상에 왔는데 แล้วก็ให้ความสุขที่แท้จริง พระองค์ได้มาบนโลกด้วยเหตุ 그 นี้ 예수님을 안 믿고 แต่ไม่เชื่อพระเยซูแบบนั้นครับ 생각을 믿는 사람이 되어가는 거예요. แล้วเราได้กลายเป็นคนที่เชื่อความคิดครับ 야, 예수님이 우리 돈을 다 빼앗아 가지고 우리를 가난하게 만드는 거 아닌가? พระเยซูเนี่ยเอาเงินของฉันไปทั้งหมดแล้วทำให้เรายากจนหรือเปล่า 그렇게 예수님을 오해할 때가
종종 있습니다. มันก็มีตอนที่เราจะเข้าใจผิดแบบนี้ครับ 자, 제가 오늘 여기까지 얘기하는 이유 중에 하나는 เหตุผลที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ 여러분 제가 오전에 다 얘기 못했는데 เมื่อเช้าครับผมก็พูดไม่ได้ทั้งหมด 제가 그 캠자매 엄마에 대한 얘기를 잠깐 했습니다. ผมได้พูดถึงคุณแม่ของน้องเข็มครับ 아니 제가 처음 그 얘기를 그 YY 전도사가 나한테 캠 엄마가 자기 땅을 헌금한다고 하는 거예요. ก็อย่างชอนโดไวๆเนี่ยมาบอกผมครับว่าซิสเตอร์เนี่ยคุณแม่ของน้องเข็มเนี่ยอยากที่จะถวายที่ดิน 내가 믿어지질 않는 거예요. ตอนนั้นผมรู้สึกมันเชื่อไม่ได้เลยครับ 땅이 진짜 그 동네에 거의 한복판 중심에 있는 땅이에요. 동네에. คือหมู่บ้านนั้นเองเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางครับ 아니 그렇게 좋은 땅을 진짜 줄까? เขาที่ดินที่ดีแบบนั้นจะให้จริงๆ 아니 หรอ 그리고 그 엄마가 부자도 아닌데 เพราะว่าตัวคุณแม่เขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวย 하여튼 그게 안 믿어지는데 ผมก็รู้สึกว่ามันเชื่อไม่ได้เลยครับ 근데 하여튼 내 생각 믿지 말고 แต่ว่าอย่าเชื่อความคิดของตัวเองเลย 일단 가보자. เราลองไปดูก่อน 그래 갔어요. แล้วผมก็ไปครับ 하룻밤을 자고 พอนอนไปคืนหนึ่ง 땅을 보러 가자고 하는데 แล้วเขาก็ชวนไปดูที่ดิน 그냥 그 집에서 캠집에서 그냥 바로 옆에예요. ก็คือมันอยู่ข้างๆบ้านของเข็มเลยครับ 내가 땅을 보는 순간 ตอนที่ผมเห็นที่ดิน 이거 진짜 이 캠 엄마한테는 진짜 비싼 돈을 주고 산 건데 ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่คุณแม่น้องเข็มเนี่ยก็จะเขาได้ซื้อมาด้วยเงินด้วยราคาแพง 이걸 진짜 미안한 얘기인데 คือเป็นเรื่องที่ต้องขอโทษครับ 한국 속담에는 이런 속담이 있어요. ถ้าเป็นที่เกาหลีครับจะมีสุภาษิตเหล่านี้ 벼룩이라는 아주 그 모기보다도 더 작은 벼룩 있거든요. มันก็จะมีเหมือนเป็นลายลิ้นที่มันเล็กกว่ายุงด้วยซ้ำครับ 그게 간이 있어요, 없어요? คือเขาจะมีตับไหมครับแมลงเหล่านี้ 그 간이 있으면 얼마나 크겠습니까? คือถ้ามันมีตับมันจะใหญ่ขนาดไหนครับ 근데 이런 속담이 있다고요. มี 한국에는 มันมีสุภาษิตแบบนี้ครับ 차라리 저 가난한 사람의 돈을 내가 빼앗을 바에는 차라리 벼룩의 간을 빼앗지. ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะไปเอาเงินคนที่ยากจนเนี่ยไปเอาตับของไอตัวลิ้นไลนี่ยังจะดีกว่า 그 말 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 진짜 그 사람도 가난한데 그 사람의 돈을 빼앗으려고 한다면 ถ้าคนนั้นเนี่ยยากจนแล้วเราจะไปเอาเงินของเขามาเนี่ย 뭐 진짜 벼룩에 간도 없는 건데 เหมือนกับเป็นตัวไลพวกนี้ที่จริงๆแล้วมันไม่มีตับด้วยซ้ 간을 빼서 먹어가지고 내가 살찌려고 한다면 ำแล้วยังจะไปเอาตับนั้นมากินเพื่อให้ฉันอ้วนขึ้น 그 사람은 진짜 강도죠. คือคนนั้นก็มันก็ชั่วร้ายครับ 강도. คนนั้นก็คือเหมือนกับเป็นโจรครับ 내가 꼭 그런 것 같은 거예요. ผมก็รู้สึกเป็นแบบนั้นครับ 아니, 돈 많은 찜직사님한테 돈을 달라고 하는 것은 별로 좀 양심의 가책이 안 되는데. คือถ้าเกิดว่าเราไปขอเงินจากผู้ปกครองประจิมที่มีเงินเยอะเนี่ยผมก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบทิ่มแทงจิตสำนึกอะไรเท่าไหร่ 아니 근데 돈도 없는 사람한테 가가지고 แต่ว่าไปหาคนที่ไม่มี 아니 เงิน 그걸 헌금하라고 하면 และบอกให้เขาถวาย 내가 찔리는 거라. ผมรู้สึกมันแทงจิตสำนึกผมมากเลยครับ 그래서 내가 말한 거예요. ผมก็เลยบอกว่า 이거 내가 딱 보고 오고 난 후에 หลังจากผมดูที่ดินแล้วครับ 나 이거 못 받겠다고. ผมบอกว่าผมรับไม่ได้ครับที่นี่ 이거를 헌금한다고요. จะถวายที่ตรงนี้เหรอครับ 나 진짜 예배당을 안 짓면 안 짓지. ก็บอกว่าไม่ต้องสร้างหรอกครับโบสถ์นะ 나 그렇게는 못 하겠다고. ผมรับไม่ได้ที่นี่ 이 땅 말고 어디 산에 있는 땅 없느냐고. ผมก็เลยถามว่าไม่เอาที่ดินนี้มีที่ดินอื่นไหมครับอยู่ในเขาอะไรแบบ 있기는 นี้ 있는데. เขาบอกเขาก็มีอยู่ 거기는 이 마을에서 너무 멀기 때문에. แต่ว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยไกลจากหมู่บ้านนี้มาก 그 예배당 지어서 사람들이 안 옵니다. ถ้าเกิดว่าสร้างโบสถ์เนี่ยคนก็จะไม่มา 거기 주위에 뭐
산으로 돼 있기 때문에 거기 올라면 막 무서워요. เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอยู่ตรงกลางภูเขาเนี่ยเวลาจะขึ้นไปมันก็น่ากลัวครับ 누가 오겠어요? ใครจะมาครับ 안 됩니다. ไม่ได้ 자꾸 엄마가 안 된다고 แต่ 하는데 คุณแม่ก็พูดเรื่อยๆว่าที่ตรงนั้นมันไม่ได้ 아 나는 거기가 좋습니다. ผมก็เลยบอกเอาตรงนั้นเนี่ยดีครับ 나 거기 차라리 예배당을 지켰습니다. ผมไปสร้างโบสถ์ที่นั่นดีกว่า 제가 왜 그렇게 말했겠어요? ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นครับ 진짜 생각을 여러분 생각해봐요. ทุกคนลองคิดดูนะครับ 그 엄마가 어떻게 해서 그 땅을 샀다고요? ก็คือซื้อที่ดินยังไงนะครับ 야, 18살 생각해봐요. ลองคิดดูว่าตอนอายุ 여러분 18살 때 산을 3일 동안 걸어서 와가지고 18 ตอนที่ทุกอายุแค่ 18 ครับก็เดินผ่านภูเขามา 수원풍에 왔다가 친척들을 만나고 또 3일 동안 걸어가야 돼요. ก็คือมาที่สวนพึ่งเจอกับญาติก่อนแล้วก็กลับไปเดินอีก3 วัน 그렇게 매년 자주 이렇게 수원풍에 왔다 갔다 했는데 ก็คือทุกปีเขาก็มาที่สวนพึ่งแบบนี้ครับ 이제 어느 날 이제 캠 아빠를 만나가지고 แล้ววันหนึ่งก็ได้เจอกับคุณพ่อของน้อง 결혼을 เขม 하면서 แล้วก็แต่งงานกัน 이제 수원풍에 살기로 마음을 정했던 거죠. ก็คือได้ตัดสินใจว่าจะอาศัยอยู่ที่สวนพึ่ง 진짜 그 남편이 그래도 능력이 있는 사람인 줄 알고 결혼했는데 ตอนแรกก็คิดว่าสามีเนี่ยเป็นคนมีความสามารถก็เลยแต่งงานด้วย 매일 술만 먹는 거죠. แต่สุดท้ายก็คือกินแต่เหล้าทุกวัน 돈 벌어 오지를 않는 거죠. ก็คือไม่ไปหางานหาเงินอะไรเลย 그 사람들하고 싸우고. แล้วก็ทะเลาะกับคนอื่นอีก 야, 진짜 이 태국에 온 것은 그래도 남편을 만나서 좀 잘 살려고 왔는데 ตอนแรกก็คิดว่ามาที่ประเทศไทยเจอกับสามีก็คิดว่าอยากจะใช้ชีวิตที่ดี 결혼하고 보니까 แต่พอแต่งงานแล้ว 남편이 완전 술주정뱅이죠. แต่ว่าสามีเนี่ยกลายเป็นคนขี้เหล้ามาก 그리고 이제 나중에 이혼해서 이 딸을 데리고 사는데 หลังจากนั้นก็ได้หย่าร้างกันแล้วเขาก็เลี้ยงลูกสาวคนเดียว 뭐 집이 있었습니까? ก็มีบ้านหรือเปล่าครับ 진짜 그 대나무로 이렇게 집을 쳐가지고 ก็คือได้สร้างบ้านจากไม้ไผ่ 거기서 하루하루 사는 게 진짜 얼마나 힘들었겠습니까? ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแต่ละวันมันจะลำบากขนาดไหนครับ 뭘로 해서 돈을 모았어요? แล้วรวบรวมเงินมาจากไหน 뭐 산에 가가지고 เข้าไปในเขา 버섯을 따가지고 ไปเก็บเห็ด 그리고 이 산에 가가지고 대나무 죽순을 따가지고 แล้วก็เข้าไปในภูเขาแล้วไปเก็บพวกหน่อไม้ 그런 걸로 돈을 좀씩 모았는데 แล้วเขาก็เก็บเงินมาทีละเล็กทีละน้อยอย่างนี้ครับ 그리고 진짜 어떤 때는 뭐 죽순도 거둘 수도 없고 뭐 버섯도 거둘 수 없을 때는 그냥 노가다 현장에 가서 그냥 납작 해가지고 돈을 버는 건데 แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนที่มันไม่มีหน่อไม้หรือว่าเห็ดเนี่ยก็สุดท้ายก็คือต้องไปในงานพวกใช้แรงงานแล้วก็ไปรับจ้างแรงงานครับ 아니 그렇게 산 땅을 ก็คือที่ดินที่ซื้อด้วยแบบนี้ 헌금한다고요? จะถวาย 여기 미안한 얘기인데 ต้องขอโทษด้วย 여기 팜콘도에 사는 자매님들 ถ้าอย่างพวกซิสเตอร์ที่อยู่ที่พัม 그거 헌금하라고 내가 말하면 ถ้าผมบอกว่าเอาอันนั้นแหละถวาย 나 죽일 거예요? ก็คงฆ่าผมแล้วครับตอนนั้น 나는 그 엄마가 이해가 안 되는 거예요. คือผมเข้าใจคุณแม่ไม่ได้เลยครับ 그렇게 어렵게 번 돈인데 จริงๆแล้วเป็นเงินที่หามาอย่างยากลำบาก 그걸 헌금한다고? แต่ว่าจะถวาย 내가 이해가 안 가요. ผมไม่เข้าใจเลยครับ 그래서 제가 어제 아침에는 아침밥을 먹고 ทำให้เมื่อวานตอนเช้าครับหลังจากกินข้าวเช้าแล้ว 캠 엄마를 불렀어. ผมก็เรียกคุณแม่น้องเข็มมา 미안한 얘기인데 ผมบอกว่าก็ขอโทษด้วยนะ 나는 좀 의심이 된다고. ผมรู้สึกสงสัย 어떻게 해가지고 그렇게 어렵게 번 돈인데 ว่ามันเป็นเงินที่หามาอย่างยากลำบาก 그거를 어떻게 헌금할 생각을 한 겁니까? แต่ทำไมถึงคิดจะถวาย 아니 그냥 감정적인 생각 아닙니까? มันไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกหรือเปล่า 그 생각 그냥 감정적으로 이렇게 순간적으로 충동을 받아가지고 드린다면 제가 못 받겠습니다. เหมือนมันเป็นความรู้สึกแบบชั่ววูบเข้ามาอย่างนี้ผมรู้สึกผมรับไม่ได้ครับของที่เขาจะถวาย 그러니 이제 엄마가 설명하는 거예요. แล้วคุณแม่ก็อธิบายครับ 제 기억에는 한 4-5년 전에 ก็จากความทรงจำเนี่ยประมาณ4 หรือ 5 ปี 한국에 박준규 목사님이 오셨어요. ก็มีอาจารย์มาจากเกาหลีก็เป็นอาจารย์พั 이 กชุนยู 코로나 바로 직전이었는데 ก็คือมันเป็นก่อนช่วงโควิดแป๊บเดียวครับ 근데 거기 가서 이제
복음을 전하기로 했는데 แล้วก็ได้ไปสอนข่าวประเสริฐที่นั่น 그래 바로 위에 교회가 있는데 แล้วก็ตรงนั้นเองเนี่ยก็จะมีโบสถ์อยู่ 거기에 이제 교회 장로님들이 여러 장로님들이 몇 분 계시는 거예요. ที่นั่นเองเนี่ยก็จะมีผู้ปกครองที่ของโบสถ์นั้นก็มีหลายคนอยู่ 아, 장로님 우리 한국에서 목사님이 오시는데 이 교회를 빌려서 우리가 집회를 하고 싶습니다. ก็ไปบอกพวกผู้ปกครองที่โบสถ์เหล่านั้นว่ามีอาจารย์มาจากเกาหลีนะเราอยากจะขอยืมโบสถ์ที่นี่เพื่อที่จะจัดงานสัมมนา 아, 예, 그렇게 하십시오. เขาก็บอกโอเคได้เลย 감사합니다. ก็ขอบคุณค่ะ 그렇게 이제 서로 얘기가 돼가지고 แล้วพอพูดคุยกันแบบนั้น 거기 집회할 것을 생각하고 다 사람들 초청하고 이제 집회 준비를 했는데 ก็คิดว่าจะมีงานจัดงานอบรมพระคัมภีร์ที่นั่นแล้วก็ไปเชิญผู้คนมา 아니 집회하기 하루 이틀 전에 ก่อนหน้าที่จะจัดงานอบรมประมาณ 다른 2-3 วัน 장로님이 ก็จะมีผู้ปกครองคนอื่นครับ 아, 안 된다고 บอกว่าไม่ได้ 막았는 거예요. แล้วก็มาขวาง 아무리 가서 빌어도 ไม่ว่าจะไปขอร้องแค่ไหน 안 빌려주는 거예요. เขาก็ไม่ให้ยืมครับ 그래서 그때 자기가 너무 어려웠다는 거죠. คือตัวเองก็ยากลำบากมากครับตอนนั้น 한국에서 목사님 오시는데 มีอาจารย์จะมาจากประเทศเกาหลี 아니 저 장로님이 우리 집회를 막아가지고 ผู้ปกครองคนนั้นเนี่ยก็มาขวางงานอบรมของเรา 집회를 못할 생각하니까 แล้วพอคิดว่าจะไม่ได้จัดงานอบร 막 ม 진짜 잠이 안 왔던 거죠. เขาก็นอนไม่หลับเลยครับ 아, 나는 자기는 그때 제일 어려웠대요. เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขายากลำบากมากๆครับ 아, 진짜 한국에서 목사님이 오시는데 내가 이 동네에 그래도 오래 살았는데 อาจารย์เนี่ยมาจากเกาหลีแล้วฉันเนี่ยก็อาศัยอยู่แถวละแวกนี้เป็นเวลานาน 동네 사람들한테 다 전하게 복음을 들을 수 있는 기회를 한번 주고 싶었는데 ก็อยากจะให้โอกาสกับคนแถวนั้นที่จะได้ฟังข่าวประเสริฐ 아니 그 장로님이 나타나가지고 แต่ผู้ปกครองคนนั้นก็โผล่ออกมา 막았다는 거죠. แล้วมาขวาง 그게 너무나 억울하고 เขารู้สึกมันไม่ยุติธรรม 좀 분하고 แล้วก็รู้สึกโกรธ 막 그때 너무 화가 났대요. เขาบอกว่าเขาโมโหมากครับ 그 일 때문에 เพราะว่าเรื่องนั้น 아 하나님이 일을 허락한 이유는 เหตุผลที่พระเจ้าอนุญาตสิ่งนี้ 내 있는 땅 ที่ดินของฉัน 여기다가 예배당을 치라고 하는데 พระเจ้าบอกให้สร้างโบสถ์ที่นี่ 나는 그게 싫은 거죠. 엄마 편에서는 จริงๆแล้วในใจของแม่เองก็ไม่อยากเหมือนกันครับ 그 장로님이 막는 것처럼 เหมือนกับที่ผู้ปกครองมาขวาง 자기 마음 한 마음 속에서 ในใจของเขาส่วนหนึ่ง 어떻게 모아서 땅을 산 돈인데 จริงๆแล้วมันเป็นเงิน 어떻게 모아서 모은 돈으로 땅을 산 건데 ก็คือเป็นเงินที่รวบรวมมาด้วยความยากลำบากแล้วก็ซื้อที่ดิน 이걸 진짜 드려야 되나 อันนี้จะต้องถวายเหรอ 이걸 여기다가 예배당을 지어야 되나 จะต้องสร้างโบสถ์ที่นี่เหรอ 안 돼. ไม่ได้ 예수님이 오셔가지고 우리 땅 빼앗아 가는 예수님 아니야? พระเยซูเนี่ยเหมือนกับคนที่มาแล้วก็มาเอาที่ดินของฉันไป 나 หรือเป 그런 ล่า 예수님 믿기 싫어. ฉันไม่อยากจะเชื่อพระเยซูแบบนี้ 우리도 그럴 때가 있잖아요. มันมีตอนที่พวกเราเป็นแบบนั้น 아, 예수님 믿어가지고 ตอนที่เชื่อพระเยซู 아, 내 땅 뺏어 가는 거잖아. เอาที่ดินของฉันไปเนี่ย 우리가 어떤 때는 진짜 그렇게 예수님을 오해할 때가 있는 거예요. มีตอนที่เราเข้าใจพระเยซูผิดด้วยครับ 엄마도 그런 생각을 했었던 거죠. คุณแม่เขาก็คิดแบบนี้ครับ 아, 이걸 어떻게 드리냐. อันเนี้ยจะถวายยังไง 내가 이제 캠한테 물어봤어. ผมก็เลยถามกับเขมค 야, รับ 네 엄마가 이 땅을 예배당 짓는데 헌금한단다. คุณแม่เนี่ยบอกว่าอยากให้สร้างโบสถ์ที่นี่ก็เลยจะถวายที่ดิน 너는 어떻게 생각하냐? แล้วเธอคิดยังไง 말은 안 해요. เขาก็ไม่พูดครับ 묻기만 해요. เขาก็แค่ยิ้มเฉย 모르겠어요. 게임이 어떨는지. ๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข็มเป็นยังไง 아, 엄마가 이거 어떻게 벌어서 산 땅인데 อันนี้เป็นที่ดินที่หาเงินมาจากด้วยความยาก 이걸 ลำบาก 헌금해 버리면 แต่ถ้าเกิดว่าถวาย 나는 어디서 앞으로 어떻게 살겠나? แล้วอนาคตจะใช้ชีวิตยังไง 아, 내가 캠한테 물어봤어. ผมก็ไปถามเข็มครับ 너는 왜 너 언제부터 아르바이트를 한 거야? ถามว่าเธอทำงานพิเศษตั้งแต่เมื่อไหร่ 자기가 간증하면서 자기는 뭐 아르바이트를 했대요. ก็ตัวเองก็ได้ให้คำพยานแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานพิเศษ 너
중학교 졸업하고 뭐 아르바이 뭐 직장을 잡은 거야? ก็คือเธอเรียนมต้นจบแล้วเธอก็หางานพิเศษเหรอ 아니요. ไม่ใช่ค่ะ 언제부터 너 뭐 직장 잡은 거야? ถ้าอย่างนั้นเธอหางานตั้งแต่เมื่อไหร่ 직장은 아니고요. บอกไม่ใช่งานค่ะ 아르바이트를 했다는 거죠. ก็คือทำแค่งานพาร์ทไทม์ 그러면 너 뭐 수업 끝나고 뭐 저녁에 한 거야? ก็ถามว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่าอ๋อเรียนพอหมดชั่วโมงเรียนแล้วเธอค่อยไปทำงานเหรอ 아니요. บอกไม่ใช่ค่ะ 수원풍은 사실 거기는 토요일 일요일 날만 사람들이 놀러 오잖아요. ก็จริงๆแล้วอย่างสวนพึ่งครับคนก็จะมาเที่ยวเล่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ 그래서 자기는 토요일하고 일요일 날만 이제 아르바이트를 했대. ก็คือตัวเองเนี่ยก็จะทำงานแค่วันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ 또 그러면 하루 종일 이제 토요일 하루 종일 이제 아르바이트를 하는 거죠. ก็คือทำงานทั้งวันเสาร์ครับ 언제부터? ก็ถามว่าตั้งแต่เมื่อไห 중학교 ร่ 1학년 때부터 3학년 때까지 했대. ก็คือตั้งแต่ม .1 จนถึงม 그럼 하루 일하면 너 얼마 버는데? .3 ทำงาน1วันได้เงินเท่าไหร่ 350원. ก็คือ350 야 그러면 일주일 해봤자 700 받고 ก็คือ1อาทิตย์ทำก็700 한 달 해봤자 2,800바밖에 안 돼. ถ้าเกิดว่า1เดือนก็ประมาณ 2,800 보통 아이들 같으면 ถ้าเป็นเด็กๆทั่วไปนะครับ 그 일을 안 하려고 할 텐데 ก็คงจะไม่อยากทำงานนั้น 엄마가 가난하니까 แต่เพราะว่าคุณแม่ยากจน 그거라도 벌어가지고 용돈으로 써야 되는 거라. ก็คือจะต้องหาเงินเพื่อมาเป็นค่าขนมของตัวเอง 사실 엄마가 중학교 1학년 아이를 직장 보낼 때 엄마 마음은 더 아프죠. จริงๆแล้วใจของแม่เนี่ยที่จะต้องส่งเด็กม .1 ไปทำงานนี่ก็คงจะเจ็บยิ่งกว่า 그렇게 해서 어렵게 산 사람들인데 จริงๆแล้วเป็นคนที่ใช้ชีวิตยากลำบากแบบนี้ครับ 아이 그 땅을 거기다 예배당을 짓는다. ถ้าเกิดว่าต้องสร้างโบสถ์ที่ดินที่แห่งนั้น 처음에는 나도 마음에 허락이 안 됐는 거예요. คือในใจของผมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันอนุญาตเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับ 거기다는 예배당을 못 짓겠다. ผมไม่สามารถจะสร้างโบสถ์ที่นั่นได้ 내 마음에 의심이나 어떤 불신이 내 마음에도 있었던 거죠. คือมันมีความไม่เชื่อครับ แล้วก็มีใจที่สงสัยในใจผม 근데 내가 그런 생각을 하고 있는데 ผมก็กำลังคิดแบบนั้นอยู่ 아니 누가복음 이 말씀을 제가 읽었는데요. ผมก็ได้อ่านพระคำลูกาครับ 여기 오늘 우리가 읽었던 이 말씀은요. พระคำที่เราอ่านในวันนี้ 이상한 얘기예요. เป็นเรื่องที่แปลกมากครับ 이게 잘 이해가 하기 어려운 얘기인데 เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก 자, 요한의 우리가 잘 아는 세례 요한 ก็คือยอห์นที่พวกเรารู้จักกันนี่คือยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา 그 엄마 아빠가 누구라고요? คุณพ่อคุณแม่ของเขาคือใครครับ 자, 여기 성경을 다시 누가복음 1장을 보면 ถ้าเกิดว่าดูในพระคำลูกาครับ 5절에 그런 말이 있어요. ในบทที่1ข้อที่5ครับในรัชกาลเฮโรดกษัตริย์ของยูเดียมีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยาอยู่ในเวนอาบิยาภรรยาของเสคาริยาชื่อเอลิซาเบธอยู่ในตระกูลอาโรน 자, 사가리아라는 제사장이었죠. ก็จะเป็นปุโรหิตที่ชื่อว่าเสคาริยาครับ 그리고 그 아내는 뭐예요? และภรรยาคือใครครับ 엘리사벳. เอลิซาเบธ 이게 누구예요? คือใครครับ 요한의 엄마 아빠예요. ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของยอห์น 근데 이 엘리사벳이 나이가 많았는데 เอลิซาเบธเนี่ยอายุเขาก็เยอะครับ 아이를 못 낳았을 때가 있는 거예요. 요한을 아직 낳기 전에 คือก่อนที่จะมียอห์นก่อนที่จะคลอดยอห์นออกมาเนี่ยก็อยู่ในอายุที่ไม่สามารถจะมีลูกได้แล้ว 매년마다 성전에 올라가지고 엘리사벳하고 사가리아가 하나님 우리에게도 아들을 주십시오. 아들을 주십시오. 매년마다 기도했다는 겁니다. เซคาริยาแล้วก็เอลิซาเบธเนี่ยทุกปีเลยเขาก็จะขึ้นไปบนพระวิหารแล้วก็ขึ้นไปอธิษฐานเพื่อที่จะขอลูกชายจากพระเจ้าครับ 그렇게 기도하는 어느 날이었어요. แล้วก็วันหนึ่งที่เขาอธิษฐานอยู่ 하나님의 천사가 나타나가지고 ก็มีทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ปรากฏกายขึ้น 가브리엘이야 여기 19절에 보니까 ถ้าดูในข้อที่19นะครับ 가브리엘이라는 천사가 나타나가지고 ก็มีทูตสวรรค์ที่ชื่อว่ากาเบียล
이 사가리아에게 말했죠. แล้วก็ได้พูดกับเซคาริยา 야, 니네 아내가 내년 이맘때 아들을 낳을 거야. ภรรยาของเธอเนี่ยช่วงเวลานี้ในปีหน้าก็จะได้คลอดลูกชาย 마치 아브라함에게 천사가 나타나 얘기한 거 똑같죠. ก็คือเหมือนกับตอนที่ทูตสวรรค์ปรากฏกายออกมาแล้วพูดกับอับราฮัมครับ 지금 아브라함이 99세인데 내년 이맘때 아들을 낳는다고 했을 때 ตอนที่เหมือนกับบอกกับอับราฮัมตอนที่อับราฮัมอายุ 99 ว่าปีหน้าเวลาประมาณนี้เธอจะมีลูกชาย 지금 아내도 90살이 됐는데 ตอนนี้ 경수가 다 끊어졌어요. ตอนนี้ภรรยาเองครับก็ได้หมดวัยที่มีรอบเดือนแล้ว 근데 그때 아들을 준다고 그랬죠. แต่บอกว่าจะให้ลูกชาย 그때 아브라함이 믿었어요. ตอนนั้นอับราฮัมเชื่อไหมครับ 못 믿었어요. ไม่สามารถจะเชื่อได้ครับ 그것처럼 เหมือนกันครั 이 บ 사가리아도 그러는 거예요. เซคาริยาเองก็เช่นเดียวกัน 내년 이맘때 네 아내가 아들을 낳는다. ในปีหน้าเวลาประมาณนี้เธอจะมีภรรยาเนี่ยจะให้กำเนิดลูกชาย 자, 18절을 읽어봐요. ลองอ่านในข้อที่18นะครับ 사가리아가 천사에게 이르되 내가 이것을 어떻게 알리오? 내가 늙었고 아내도 늙었나이다. เซคาริยาจึงทูลทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าจะรู้แน่ได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้าก็ชราและภรรยาก็อายุมากแล้ว 그 이 말은 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 사가리아가 자기 아내가 아들을 낳을 수 없다고 그렇게 마음을 정하고 있었던 거죠. เซคาริยาได้ตัดสินใจครับว่าตัวเขาเองและภรรยาเนี่ยไม่สามารถจะมีลูกได้ 매년마다 아들을 달라고 하면서도 ทั้งที่ทุกปีเองเขาก็ขอให้ได้ลูกชาย 막상 준다고 하니까 แต่พอเขาบอกเขาจะให้ลูกชาย 안 믿는 거죠. เขาก็ไม่เชื่อครับ 자, 여기서 오늘 제가 하고 싶은 게 이런 얘기인데요. จริงๆวันนี้ที่ผมอยากจะพูดคือเป็นเรื่องแบบนี้ 20절을 함께 읽겠습니다. เราจะขออ่านด้วยร่วมกันในข้อที่ 20 นะครับ นี่แน่เพราะท่านมีได้เชื่อถ้อยคำของเรา ถือเรื่องที่จะบังเกิดขึ้นตามกำหนด ท่านก็จะเป็นใบ้ไปจนถึงวันที่การเหล่านี้จะสำเร็จ 하나님의 말씀을 안 믿은 그때부터 ตั้งแต่ที่ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 사가리아가 벙어리가 됐어요. ทำให้เซคาริยาได้เป็นใบ้ครับ 아니 말을 하던 사람이 คนที่เคยพูดได้ 갑자기 벙어리가 돼가지고 แล้วก็กลายเป็นใบ้ 거의 몇 개월 동안 ก็หลายเดือนครับ 거의 10개월 동안 เกือบ10 เดือน 말을 못했으니까 ไม่สามารถที่จะพูดได้ 얼마나 답답했겠어요. จะอึดอัดขนาดไหนครับ 여러분도 생각해봐요. ทุกท่านลองคิดดูครับ 이렇게 말하고 살다가 เพราะเราใช้ชีวิตที่มันพูดได้ 갑자기 벙어리가 돼가지고 แต่อยู่ดีๆก็คือกลายเป็นใบ้ 말을 못하면 แล้วไม่สามารถจะพูดได้ 얼마나 답답합니까? จะอึดอัดแค่ไหนครับ 지금 사가리아라는 사람이 คนที่ชื่อว่าเซคาริยานี้ 하나님의 천사가 나타나가 네가 아들을 낳을 거야 이 말을 했는데 ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยได้ปรากฏกายขึ้นแล้วบอกว่าเจ้าจะมีบุตรชาย 그 말을 못 믿었어요. แต่เขาไม่สามารถจะเชื่อคำนั้นได้ 그래서 ครับ 천사가 말한 거죠. ทำให้ทูตสวรรค์ได้พูดว่า 네가 아들을 낳을 때까지 벙어리가 될 거다. เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นใบ้ไปจนถึงวันที่จะมีลูกชาย 아들이 태어나면 네 입이 열릴 거라는 거죠. ถ้าเกิดว่าลูกชายเกิดเมื่อไหร่ปากของท่านถึงจะเปิดออก 그래서 진짜 천사가 말한 대로 แล้วก็เป็นเหมือนกับที่ทูตสวรรค์พูดครับ 벙어리가 됐어요. เขาได้กลายเป็นใบ้ 벙어리가 된 게 การที่เขากลายเป็นใบ้ 기쁜 일일까요? 슬픈 일일까요? มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหรือน่ายินดีครับ 네? 여러분 어떻게 생각해요? ทุกคนคิดยังไงครับ 싸우예요? เศร้าไหมครับ 싸우 손 들어봐요. ใครเศร้ายกมือขึ้น 기쁜 일이겠다 그런 사람 손 들어봐요. ใครคิดว่าเป็นเรื่องน่ายินดี 별로 없네. ไม่ค่อยมีครับ 우리가 인간적으로 생각해 보면 ถ้าเกิดว่าเราคิดในมุมของมนุษย์นะคะ 벙어리가 된 게 การเป็นใบ้ 무척 슬픈 일인 것 같아요. เหมือนว่าเป็นเรื่องที่มันน่าเศร้ามากครับ 근데 진짜 기쁜 일이죠. แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค 뭘 รับ 생각하면 ถ้าคิดถึงอะไรครับ 10개월 후를 생각하면 ถ้าคิดว่าอีก10 เดือนหลังจากนี้ 진짜 기쁜 일이에요. ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดี 그럼 뭘 생각하면 슬픈 일입니까? คิดถึงอะไรครับถึงเป็นเรื่องน่าเศร้า 지금을 생각하면 ถ้าคิดถึงตอนนี้
슬픈 일이에요. เป็นเรื่องน่าเศร้าครับ 제가 이 땅 문제도 생각해 봤어요. ผมก็ได้ลองคิดถึงปัญหาที่ดินนี้ 지금을 생각하면 ถ้าคิดถึงตอนนี้ครับ 아니 그 캠 엄마가 어떻게 번 돈인데 คุณแม่หงเข็มเนี่ยหาเงินมา 그걸 받는다는 것은 และการที่เรารับ 꼭 내가 강도 같아요. ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นโจรครับ 막 차라리 벼룩의 간을 빼먹지 어떻게 그걸 하겠 그 사람 가난한 사람의 땅을 내가 꼭 빼앗는 것 같은 기분이 들어가지고 너무 저도 막 답답한 거예요. จริงๆผมรู้สึกอึดอัดก็คือจะให้ไปเอาตับของหมัดมากินเนี่ยยังจะดีกว่าไปเอาเงินจากคนจนแบบนี้ 현재 일을 생각하니까 พอคิดถึงปัจจุบันค 그 รับ 진짜 악한 일이죠. เป็นเรื่องที่ชั่วร้ายมาก 내가 악한 사람이죠. ผมเป็นคนชั่วร้าย 나도 그 짓을 못 하겠어요. ผมรู้สึกทำไม่ได้ครับ 진짜 이게 어떤 때는 이 결정을 하려고 할 때 บางครั้งครับเวลาที่เราจะตัดสินใจ 이게 어려울 때가 있는 거예요. มันมีตอนที่มันยากมากเลยครับ 차라리 다시 얘기합니다. ผมพูดอีกครั้งนะคะ 아이 찜 장로님 40 나이가 있는데 거기 능라이를 달라고 해서 예배당을 짓는 게 낫지. ก็คืออย่างผู้ปกครองประจิมเนี่ยมี40ไร่เราไปขอเขาสักไร่หนึ่งไปทำโบสถ์น่าจะดีกว่า 그거 어떻게 번 썩응안인데 그거 크릉나이밖에 안 되는데 อันนั้นจริงๆมันแค่2 งานคือมันได้แค่ครึ่งไร่เองครับที่ตรงนั้น 그걸 받아가지고 예배당을 짓는다. ถ้าเกิดว่าเราไปรับที่นั้นมาแล้วสร้างโบสถ์ 도저히 제가 용납이 안 되는 ผม 거예요. รู้สึกมันยอมไม่ได้ครับ 예수님이 꼭 헤롯 왕의 자리를 빼앗아 오는 악한 사람으로 생각을 할 때가 있는 거예요. มันมีตอนที่คิดว่าเหมือนพระเยซูเนี่ยเป็นคนที่ชั่วร้ายที่จะมาเอาที่ตำแหน่งของเฮโรดไป 뭘 생각할 때 예수님을 그렇게 오해합니까? คิดถึงอะไรครับถึงได้เข้าใจพระเยซูผิดแบบนั้น 육체를 생각할 때, ตอนที่คิดถึงเนื้อหนัง 자기 편한 거 생각할 때, คิดถึงแค่ความสบายของตัวเอง 그때는 그 예수님이 꼭 그렇게 강도처럼 느껴질 때가 있는 거예요. ก็จะเป็นตอนที่เรารู้สึกเหมือนพระเยซูเป็นโจรครับ 헤롯도 예수님을 강도로 생각하는 거라. ทำให้เฮโรดเนี่ยเองก็คิดว่าพระเยซูเนี่ยเป็น 자기 โจร 자리를 빼앗으러 오는 강도처럼 생각을 คิดว่าเหมือน 하니까 เป็นโจรคนที่จะมาเอาตำแหน่งของตัวเองไป 예수님을 죽여야 되는 거라. ก็เลยคิดว่าต้องฆ่าพระเยซู 예수님이 나에게는 이렇게 악랄한 예수님으로 오신 건가? เนี่ยกลายเป็นพระเยซูเนี่ยเป็นพระเยซูที่โหดเหี้ยมที่มาหาเราแบบนี้หรอ 그거 생각하니까 พอคิดแบบนั้นครับ 도저히 그 땅을 내가 못 받겠는 거예요. ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถรับที่ดินนั้นได้ครับ 근데 진짜 예수님은 그런 분인가? แต่พระเยซูเป็นคนแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า 사가리아도 그랬을 거예요. เซคาริยาก็คงจะเหมือนกัน 나를 벙어리 만드는 하나님, 내가 더 이상 하나님을 믿기 싫어. พระเจ้าที่ทำให้ฉันเป็นคนใบ้เนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าแล้ว 아마 그런 어떤 갈등도 사가리아가 했을지는 모르겠어요. ก็ไม่แน่ว่าเซคาริยาเองก็อาจจะมีตอนที่เขาสับสนแบบนี้ครับ 근데 하여튼 이 성경을 제가 쭉 읽어보면서 แต่ตอนที่ผมอ่านพระคำ 다시 생각해 보면서요. แล้วก็ได้คิดอีกครั้ง 자, 우리가 오늘 성경을 한번 더 자세히 읽어봅시다. วันนี้เราจะขออ่านพระคำให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ 자, 57절에 1장 57절. ในข้อที่ 57 นะครับ บทที่ 1 ข้อที่ 57 ครั้นเวลาซึ่งนางเอลิซาเบธจะคลอดบุตรครบถ้วนแล้ว นางก็คลอดบุตรเป็นชาย 아들이 태어났는 거예요. ก็ได้คลอดบุตรเป็นชายครับ 그래요. 막 동네 사람들이, 주위 사람들이 너무 기뻤어요. แล้วคนที่อยู่แถวนั้นละแวกนั้นก็ยินดีด้วยกันทั้งหมด 하나님이 사가리아에게 긍휼을 베풀어 주셨구나. พระเจ้าเนี่ยได้ให้ความเมตตากับเซคาริยา 그 원망 그대로 하나님이 심판한다면 저주를 받아야 될 사가리아인데 จริงๆเป็นเซคาริยาเนี่ยที่ควรจะได้รับการแช่งสาปถ้าพระเจ้าได้ตัดสินตามคำบ่นของเขา 하나님이 사가리아를 긍휼히 여기 주셨구나. แต่พระเจ้าเนี่ยได้ให้ความเมตตากับเซคา 그래서 ริยา 너무 기뻤어요. แล้วเขาก็ยินดีกันมากๆครับ 근데 유대인들은 8일째가 되면
할례를 행하는 법이 있었습니다. แต่สำหรับคนยิวเนี่ยเมื่อถึงวันที่ 8เนี่ยเขาก็จะต้องมีการเข้าสุนัต 아이가 태어나고 8일이 되면 할례를 행해야 되는데 ก็คือถ้าเกิดว่าเด็กเกิดมาเนี่ยพอเข้าวันที่ 8 แล้วจะต้องมีการทำ 할례하러 สุนัต 갔을 때 ตอนที่ไปทำเข้าสุนัตครับ 이름을 지어야 되는 거라. แล้วตอนนั้นเองต้องตั้งชื่อ 주위 사람이 야, 네 아들 이름 뭐라고 할 거야? ก็ถามว่าแล้วลูกชายจะให้ชื่อว่าอะไร 네 이름을 따서 사가리아라고 해라. ถ้าอย่างนั้นก็เอาชื่อเหมือนกันเนี่ยแหละชื่อว่าเสคาริยา 그게 그들의 관습이었어요. เพราะว่ามันเหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขาครับ 그러니까 주위 사람들이 야, 사가리아라고 그래, 사가리아라고 ถ้า 해. อย่างนั้นคนก็เลยพูดว่างั้นเรียกเสคาริยา 네 เถอะ 아들 이름도 사가리아라고 해. เรียกลูกชายว่าเสคาริยาเถอะ 이렇게 말을 했다는 겁니다. ผู้คนก็พูดแบบนั้นครับ 근데 아내 엘리사벳이 แต่ภรรยาเอลิซาเบธครับ 아니야, 우리 남편은 우리 아들 이름을 사가리아라고 안 할 거야. ไม่หรอกสามีของฉันจะไม่เรียกลูกจะไม่ตั้งชื่อลูกชายว่าเสคาริยา 요한이라고 할 거야. ก็เขาจะตั้งชื่อว่ายอน 왜 요한이라고 할 거를 엘리사벳이 믿었을까? ทำไมเอลิซาเบธถึงได้เชื่อว่าจะตั้งชื่อว่ายอนครับ 아, 천사가 나타나서 아들을 준다고 했을 때 ตอนที่ทูตสวรรค์ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วบอกว่าจะให้ลูก 네 ชาย 아들 이름을 요한이라고 해라. ได้บอกเอาไว้ว่าให้ตั้งชื่อลูกว่าชื่อว่ายอน 그걸 우리 남편이 기억할 거야. สามีของฉันจะจำได้ 그래서 이름을 사가리아라고 지을 거야. แล้วก็จะตั้งชื่อว่ายอน 그리고 이제 이 소판 여기 보면 소판을 줬죠 사가리아에게. แล้วเขาก็เอากระดานชนวนมาให้ 63절에 ในข้อที่ 63 ครับเขาก็เอากระดานชนวน 내가 มาให้ 이름을 칠 그 소판을 줘라. ให้เอากระดานชนวนมาฉันจะเขียนชื่อ 말은 เพราะ 못했으니까 เขาพูดไม่ได้ครับ 글씨로 써야 되죠. ก็เลยต้องเขียนออกมา 딱 이름을 짓는데 แล้วตอนเขียนชื่อ 요한이라고 해서 딱 이름을 쓰는 거예요. ก็เขียนว่าชื่อบุตรคือยอนครับ 사람들이 깜짝 놀랐어요. ผู้คนก็ตกใจมาก 야, 어떻게 이름을 저 요한이라고 어떻게 이름을 저렇게 짓나? ทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่ายอนขึ้นมา 자, 그때부터 ตั้งแต่ตอนนั้นครับ 64절에 ในข้อที่ 사가리아 혀가 풀리고 입이 열리고 혀가 풀리고 64 ในทันใดนั้นปากและลิ้นของท่านก็คืนดีอีก 자, 여기서 중요한 것은 สิ่งที่สำคัญครับ 딱 입을 열리자 말자 ทันทีที่เขาเปิดปากขึ้น 첫 번째 한 말 คำพูดที่เขาพูดก็คือ 뭐라고 말했습니까? ได้พูดว่าอะไรครับ 하나님을 찬송합니다. สรรเสริญพระเจ้า 하나님을 찬양했는 거예요. ก็คือได้ทำการสรรเสริญพระเจ้าครับ 그러면 이게 지금 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 그러면 입이 닫혀가지고 한 10개월 동안 말을 못했을 텐데 ตอนที่เขาปากของเขาปิดลงเราก็ไม่สามารถ 내가 พูด 입이 ได้ 열린다면 และถ้าเกิดว่าปากเปิดขึ้น 무슨 말을 제일 먼저 할까? จะพูดด้วยคำพูดอะไรดี 아마 생각을 하고 마음에 두고 있었을 แล้ว 거예요. เขาก็จะคิดแล้วคิดอีกแล้วก็เก็บคำนี้เอาไว้ในใจ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้า 나를 벙어리가 되게 한 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าที่ทำให้ฉันเป็นใบ้ 제가 이 말씀을 다시 읽고 생각하면서 ตอนที่ผมอ่านพระคำนี้แล้วคิดอีกครั้งหนึ่ง 이런 마음이 들었어요. ผมมีใจแบบนี้ครับ 원망하는 입을 벙어리 입이 열려 있었다면 계속 원망 불평만 했을 텐데 จริงๆแล้วถ้าปากของเราเปิดอยู่เนี่ยก็คงจะมีแต่คำบ่นออกมา 입을 막았으니까 แต่พอปิดปากลงไป 불평을 못하게 했는 거라. ก็เลยไม่สามารถที่จะมีคำบ่น 슬퍼하지 못하게 했던 거예요. ไม่สามารถที่จะเศร้า 아까 제가 질문했죠. ผมได้ตั้งคำถามใช่ไหมครับ 10개월 동안 벙어리가 됐을 때 ตอนที่เราได้กลายเป็นใบ้สัก10 เดือน 슬펐겠나 기뻤겠나? ว่าจะเศร้าหรือว่าจะยินดี 다 슬펐겠다고 우리는 생각했죠. พวกเราก็คิดว่ามันจะน่าเศร้า 슬퍼만 하지 않도록 하나님 저를 축복해 주세요. พระเจ้าช่วยอวยพระพรให้กับฉันไม่ใช่แค่ว่าให้ฉันอยู่ในความเศร้า 사가랴는 그렇게 기도했을 거라고 생각이 듭니다. ผมเชื่อว่าผมคิดว่าเสคาริยาก็ได้อธิษฐานแบบนั้น 제가 왜 이런 말을 하느냐면요. ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ 제가 그 캠 엄마가 이 땅을 드린다고 하는데
ก็อย่างคุณแม่ของน้องเข็มเนี่ยก็บอกว่าจะถวายที่ดิน 제가 처음에는 말을 잘 못하겠어요. ตอนแรกเนี่ยผมก็คือพูดไม่ออกเลยครับ 나 그 땅 거기다 예배당 짓고 싶지 않습니다. ผมบอกว่าผมไม่อยากที่จะสร้างโบสถ์ที่นั่น 나 차라리 저 산에다가 거기 땅이 있으면 거기다 예배당을 짓고 싶습니다. แต่ผมอยากจะสร้างโบสถ์ในที่ที่มันเป็นที่ดินที่มันอยู่ในเขาดีกว่า 어떻게 보면 내가 진짜 그 가난한 사람 돈을 빼앗는 것 같은 생각이 들어지니까 เพราะว่าผมรู้สึกเหมือนผมเนี่ยไปเอาเงินมาจากคนที่ยากจน 내가 그걸 못 받겠는 거예요. ผมก็เลยรู้สึกผมไม่สามารถจะรับของได้ 내가 막 자꾸 의심하고 ผมรู้สึกสงสัย 막 불평하는 두려운 마음을 내가 가질 때가 있는 거예요. แล้วก็มีตอนที่ผมรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่พอใจ 진짜 사가리아도 เซคาริยาเองก็เช่นกันครับ 덩어리가 됐을 때 ตอนที่เขาเป็นใบ้ 몸을 생각하면 ถ้าคิดถึงร่างกายนะครับ 답답할 거예요. ก็คงรู้สึกอึดอัด 말을 하다가 말을 못했으니까 เพราะว่าเคยพูดได้แล้วอยู่ดีๆก็พูดไม่ได้ 원망스러울 것도 있을 것 같은데 ก็จะมีอะไรที่เขาต้องมีคำบ่น 하나님이 원망을 못하게 했는 거예요. แต่พระเจ้าก็คือทำให้เขาไม่ 그 สามารถจะบ่น 말을 더 ได้ 이상 못하게 했는 거죠. เพราะว่าทำให้เขาพูดไม่ได้เลย 저도 내가 막 자꾸 의심하고 ตอนที่ผมบางครั้งก็สง 막 สัย 그런 생각 속에 빠져가는데 แล้วก็จมอยู่ในความคิด 하나님이 제 입을 막으시고 ตอนนั้นพระเจ้าก็จะปิดปากของผม 제가 이런 마음이 드는 거예요. แล้วผมก็มีใจแบบนี้ครับ 하나님 พระเจ้า 지금 만약에 캠 엄마가 이 땅을 예배 헌금을 한다면 ถ้าเกิดว่าคุณแม่ของน้องเข็มเนี่ยได้ถวายที่ดินนี้ 차라리 다른 엄마 같으면 ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนคุณแม่คนอื่น 그 땅을 나중에 팔아가지고 딸한테 뭐 집을 사든지 차를 사주든지 ก็คืออาจจะขายที่ดินแล้วก็อาจจะซื้อบ้านให้ลูกสาวหรือว่าซื้อรถให้ลูกสาว 그러면 더 좋을 것 같은데 ดูเหมือนว่ามันจะดีกว่าครับ 이 엄마는 왜 그 땅을 헌금한다고 하나? ทำไมคุณแม่ถึงได้ถวายที่ดินนี้นะ 그 엄마는 다른 생각 아무것도 없어요. คุณแม่เนี่ยไม่ได้คิดเรื่องอื่นอะไรเลยครับ 그때 내가 한국에서 온 목사님 집회 장소를 준비해야 되는데 ตอนนั้นที่อาจารย์มาจากที่ประเทศเกาหลีแล้วฉันต้องเตรียมที่จัดงานอบรม 그 교회 장로님이 자꾸 막아가지고 ผู้ปกครองคนนั้นมาขวางฉัน 내가 그때 그걸 제대로 못했는데 ฉันก็เลยทำได้อย่างไม่ได้ดีเลยตอนนั้น 그런 일이 있고 난 후에 หลังจากมีเรื่องแบบนั้นครับ 하나님이 그 엄마의 마음을 열어준 거예요. พระเจ้าก็ได้เปิดใจของคุณแม่ 엄마가 진짜 평범한 사람이라면 절대 헌금할 수 없는 사람이죠. คือถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถจะถวายได้เลยครับ 하나님이 그 마음을 준 거예요. พระเจ้าเนี่ยให้จิตใจแบบนั้น 그 어려움 속에 ในความยากลำบากนั้น 그 เอง 집회하고 싶은데 อยากที่จะจัดงานอบรม 그 장로님이 막아가지고 แต่มีผู้ปกครองคนหนึ่งมาขวาง 그 일을 계기로 해가지고 แล้วก็ผ่านทางเรื่องนั้น 자기가 땅을 헌금하고 싶었다는 거죠. ก็เลยอยากที่จะถวายที่ดิน 이 마음은 จิตใจนี้ครับ 사람이 준 마음은 아니구나. ไม่ใช่ใจที่มนุษย์จะให้ได้ 하나님이 주신 마음인데 เป็นจิตใจที่พระเจ้ามอบให้ 내가 안 받는다고 한다면 ถ้าฉันบอกว่าฉันจะไม่รับ 하나님이 하는 일을 내가 막는 거예요. ผมเนี่ยคือการไปขวางทางงานของพระเจ้า 내가 더 나쁜 사람이죠. ผมคงเป็นคนที่ชั่วร้ายกว่า 그러면서 내가 기도가 되는 것은 และผมก็อยากที่จะอธิษฐาน 하나님 엄마가 딸을 걱정을 했을 텐데 พระเจ้าก็คือคุณแม่เนี่ยน่าจะกังวลเกี่ยวกับลูกสาว 하나님이 이 딸을 지켜주십시오. ให้พระเจ้าเนี่ยช่วยปกป้องแล้วก็ดูแลลูกสาว 하나님이 엄마의 건강을 지켜주십시오. และพระเจ้าก็ช่วยปกป้องดูแลสุขภาพของคุณแม่ 엄마의 마음에 기쁨을 주십시오. แล้วก็ให้ความสุขกับจิตใจของคุณแม่ 감사를 주십시오. ให้ความขอบคุณกับใจของคุณแม่ 하나님을 찬양하는 마음을 주십시오. แล้วก็ให้ใจที่จะสรรเสริญพระเจ้ากับคุณแม่ 육체를 생각한다면 이 땅을 드리는 게 아까울 텐데 ถ้าเกิดว่าคิดถึงเนื้อหนังนะครับการถวายที่ดินแบบนี้คงจะเสียดาย 이 주위 사람들이 복음을 듣지 못해서 แต่คนรอบข้างทั้งหมดไม่สามารถจะฟังข่าว 여기다가 ประเสริ 교회가 ฐ 세워진다면 ถ้าที่นี่มีโบสถ์ 많은 사람들이 구원을 받을 거야. คนมากมายก็จะได้รับการชำระ 그 บาป 소망을 가지고 있는데 มีความหวังแบบนี้อยู่ครับ 그 소망, 그
그거 진짜 아름다운 건데 ความหวังนั้นจริงๆงดงามมาก 내가 막았구나. แต่ฉันเนี่ยไปขวาง 내가 진짜 더 악한 사람이지. ฉันเนี่ยชั่วร้ายยิ่งกว่า 그러면서 내가 야, 이 진짜 기쁜 마음으로 이걸 받아가지고 รับสิ่งนี้ด้วยใจที่ยินดี 여기다가 빨리 예배당을 지어야 되겠구나. แล้วก็ต้องรีบสร้างโบสถ์ที่นี่แล้ว 그런 마음이 제가 갖게 되었습니다. ทำให้ผมเองก็คือมีจิตใจแบบนี้เกิดขึ้นครับ 캠 엄마의 마음에 그 예배당을 드리는, 아니 그 땅을 드리는 게 슬픈 일이 아닌 거예요. จิตใจของคุณแม่ของเขมครับ การที่จะถวายที่ดินแบบนี้ไม่ใช่ใจที่มันเศร้า 기쁜 일인 거예요. เป็นเรื่องที่น่ายินดี 저는 이제 남자기 때문에 แต่เพราะว่าผมเป็นผู้ชาย 뭐 캠 엄마하고 가까이 이렇게 걸어가기가 좀 그런데 ก็เวลาที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆกับคุณแม่ของน้องเข็มก็จะรู้สึกว่าไม่ดี แต่ถ้าภรรยาของผม 이제 캠 엄마 손도 잡고 이렇게 같이 땅 보러 갈 때 걸어도 가고 ก็คือภรรยาของผมก็คือจับมือคุณแม่เขาแล้วก็เดินไปด้วยกัน 같이 이제 걸어가는 거죠. แล้วก็เดินไปด้วยกันไปดูที่ดิน 근데 제 아내가 깜짝 놀랐어요. แล้วภรรยาของผมก็ตกใจ 계속 허밍을 하는 거예요. 허밍으로 찬송을 부르는 거예요. ก็คือคุณแม่ของเข็มเนี่ยเขาก็คือแบบร้องเพลงฮึมฮัมเป็นเพลงสรรเสริญครับ 기쁜 거예요. คือเขารู้สึกดีใจครับ 여러분 같으면 다시 얘기합니다. ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเราครับ 아이 그 팔람 콘도 그거 헌금해라. ถ้าเกิดผมบอกเอาพัมคอนโดมาถวาย 예? ก็คงจะอะไรนะ 그때부터 잠이 안 올 텐데. ตอนนั้นคงนอนไม่หลับแล้วครับ 그 엄마는 ส่วนคุณแม่ 목사님 오셨구나. โอ้ยอาจารย์มา 이제 여기다 예배당을 짓겠구나. ถ้าอย่างนั้นที่นี่จะต้องมีโบสถ์ 너무 기쁜 거죠. คือเขายินดีมาก 그렇게 ๆเลย 계속 걸어 다니면서 찬송을 하는 거예요. แล้วเขาก็เดินไปแล้วเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญครับ 저 진짜 저 마음은 จิตใจแบบนั้น 사람이 준 마음이 아니구나. ไม่ใช่ใจที่มนุษย์จะให้ครับ 사람이 봤을 때는 그게 슬픈 일이 될 것 같은데 จริงๆถ้ามนุษย์มองไปเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้า 근데 엄마에게는 แต่สำหรับคุณแม่แล้วครับ 기쁨이 되는 거예요. เป็นเรื่องที่น่ายินดี 너무 감사한 일이죠. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณครับ 자, 근데 이 성경을 가만히 봐봐요. ถ้าเกิดว่าลองดูในพระคัมภี 내가 ร์ 이 성경을 자세히 읽어보면서 ตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์นี้อย่างชัดเจน 자, 65절하고 66절에 보면 ถ้าเกิดว่าดูในข้อที่ 65 แล้วก็ 66 นะครับในทันใดนั้นเองปากและลิ้นของท่านก็คือเพื่อนบ้านของท่านก็บังเกิดความกลัวและเหตุการณ์ทั้งปวงนั้นก็เลื่องลือไปทั่วแถบภูเขาแคว้นยูเดีย บรรดาคนที่ได้ยินก็จดจำไว้ในใจแล้วว่า แล้วทารกนั้นจะเป็นอะไรข้างหน้าด้วยว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขา 야, 이 소문이 ข่าวลือนี้ครับ 마을 막 깊숙한 곳에 이제 퍼졌는 거예요. ก็คือได้เลื่องลือไปทั่วทั้งหมดต่อหมู่บ้านเข้าไปในที่ลึกในภูเขาเลยครับ 그러면서 하나님을 찬양하는 거예요. แล้วก็สรรเสริญพระเจ้า 또 하나님이 진짜 요한이라는 뜻이 뭐였느냐면요. แล้วอย่างชื่อของคำว่ายอนครับ 하나님은 자비하신 분이다. พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีเมตตา 하나님은 우리에게 긍휼을 베풀어 주시는 분이다. พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มอบความเมตตาให้กับเรา 그 하나님을 찬양한다. สรรเสริญพระเจ้าองค์นั้น 사가랴 마음에 이런 마음이 있는 거죠. จิตใจของเสคาริยาเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ 야, 하나님이 캠 엄마에게 긍휼을 베풀어 주시는구나. พระเจ้าเนี่ยได้ให้ความเมตตากับคุณแม่ของน้องเข็ม 만약에 캠 엄마가 구원을 안 받았다면 ถ้าเกิดว่าคุณแม่ของน้องเข็มไม่ได้รับความรอ 그 ด 마음에 욕심으로 가득해가지고 ในใจนั้นคงเต็มไปด้วยความโลภ 그걸 어떻게 드리겠습니까? และจะถวายยังไงครับ 근데 그 마음에 구원이 마음에 이루어지니까 แต่เพราะว่าในใจของเขานั้นมีความรอดอยู่ในใจ 다 드리고 싶은 거예요. ก็เลยอยากที่จะถวายทั้งหมด 그러면서 마음에 하나님을 찬양하는 거예요. แล้วในใจของเขาเองก็ได้สรรเสริญพระเจ้าครับ 자, 오늘 제가 이 얘기를 통해서 더 하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดอีกในวันนี้นะครับ 복음을 위해서 การใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 마음을 다 쏟고
ได้ทุ่มเททั้งใจ 자기 마음을 드리는 사람들 แล้วคนที่มอบจิตใจให้ 하나님이 분명히 그에게 긍휼을 베풀어 주십니다. พระเจ้าเนี่ยจะให้พระเมตตากับคนคนนั้น 저는 그렇게 믿습니다. ผมเชื่อแบบนี้ครับ 진짜 캠 엄마가 이 땅을 드리지만 ถึงแม้คุณแม่ของเขมอาจจะให้ที่ดิน 이보다도 더 많은 물질을 하나님이 캠 엄마에게 주셔가지고 พระเจ้าเนี่ยจะให้ทรัพย์สินกับคุณแม่ของเขมมากยิ่ง 더 กว่า 부자가 될 거라고 믿습니다. แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยยิ่งกว่า 지금보다도 더 훨씬 진짜 행복하게 살 거라고 저는 믿습니다. และผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยใช้ชีวิตที่มีความสุขยิ่งกว่าตอนนี้ 아니 อีก 그 돈을 다 드리면 뭘 먹고 어떻게 살아? ถ้าให้เงินทั้งหมดแบบนี้จะใช้ชีวิตกินอยู่ยังไง 아유 딸도 대학교를 가야 될 텐데 ลูกสาวก็ต้องเข้ามหาวิทยา 그러면 ลัย 뭘로 대학교를 가는 건가? เราจะเข้ามหาวิทยาลัยยังไง 걱정을 또 할 수 있을 텐데 อาจจะกังวลครับ 하나님께 다 맡기고 แต่ฝากไว้กับพระเจ้าทั้งหมด 기쁨으로 그걸 드리는 거예요. แล้วก็ถวายด้วยความยินดีครับ 그런 사람에게 สำหรับคนแบบนี้ 하나님은 어떤 예수님을 마음에 태어나게 했습니까? จะให้พระเยซูได้กำเนิดในใจแบบไหนครับ 자, 아까 이사야 9장 읽었죠. เมื่อกี้เราได้อ่านอิสยาห์บทที่ 9 ไปใช่ไหมครับ 오전에 9장 읽었는데 ตอนเช้าเนี่ยเราได้อ่านอิสยาห์ในบทที่ 거기에 어떤 말이 있느냐면요. 9 ในนั้นมีคำแบบนี้ครับ 그 6절에서 ในข้อที่ 그 아이에게 한 아이가 우리에게 낳고 아들을 우리에게 주신 바 되었는데 그 어깨에는 정사를 메고 6 ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน 근데 그 이름이 기묘다. และจงเรียกนามของท่านว่า 이 여기 부룩사 아사짠이라고 그랬어요. เรียกว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ 그리고 전능한 하나님. พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ 모든 일을 하나님이 이루시는 그 하나님이 그 마음에 있다는 거죠. คือเป็นพระเจ้าที่สามารถทำทุกสิ่งได้ในอยู่ในใจ 그러면 นั้น 하나님이 가난을 이겨줄 거고 พระเจ้าเนี่ยจะเอาชนะความยากจน 모든 일을 하나님이 아름답게 해줄 거고 พระเจ้าจะทำให้ทุกเรื่องเนี่ย 그 하나님이 그 캠 가정에 하나님이 일을 할 텐데 แล้วพระเจ้านั้นเองจะทำงานกับครอบครัวของเขม 모든 일을 하나님이 해결해 줄 거 아니에요. พระเจ้าก็จะแก้ไขปัญหาให้ทั้งหมด 가난이 오면 하나님이 가난을 이기게 하시고 ถ้าเกิดว่ามีความยากจนพระเจ้าก็จะ 병이 ทำให้ชนะ 오면 병을 이기게 하시고 ถ้าเกิดว่ามีโรคภัยพระเจ้าก็จะให้ชนะความโรคภัยนั้น 두려움이 오면 두려움을 이기게 하시고 ถ้าเกิดว่ามีความกลัวก็จะให้ชนะความก 그래서 ลัว 그 마음에 평강이 가득하게 넘칠 거예요. และในใจนั้นเองก็จะมีสันติสุขที่มันล้นออกมาจากใจ 아, 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าพระองค์นี้ 이 사가리아 마음에 그 하나님이 만들어 창조된 거예요. คือในใจของเสคาริยานี่เองมีพระเจ้านี้ถูกสร้างขึ้นในใจของเขา 10개월 동안 답답한 생활을 보냈지만 ถึงแม้ว่าตลอด10 เดือนเนี่ยจะใช้ชีวิตที่อึดอัด 야, 이제는 하나님을 찬양할 수 있구나. แต่ตอนนี้เองที่เขาสามารถสรรเสริญพระเจ้า 그래요. 한순간은 뭐 몇 년, 뭐 2, 3년은 뭐 5년은 뭐 캠이 어렵게 살 수도 있겠죠. ก็อาจจะเป็นเวลา3 ปี 5 ปีเข็มอาจจะใช้ชีวิตลำบากก็ได้ครับ 그러나 5년 후에 แต่หลังจาก5 ปี 10년 후에는 หลังจาก10 ปี 진짜 하나님이 캠이나 그 엄마를 더 축복해 주실 거예요. พระเจ้าก็จะให้พระพรกับทั้งคุณแม่แล้วก็เข็มยิ่ง 그 ขึ้น 하나님을 생각하니까 พอคิดถึงพระเจ้านั้นครับ 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณ 그 มากเลยครับ 하나님을 찬양하는 거예요. ก็เลยสรรเสริญพระเจ้าครับ 내가 이런 하나님을 정확히 몰랐을 때는 ตอนที่ผมไม่รู้จักพระเจ้านี้อย่างชัด 헤롯 เจน 왕처럼 예수님 와가지고 내 편한 자리를 빼앗아가는 거 아니야. ก็คิดเหมือนกับเฮโรดว่าพระเยซูเนี่ยมาเพื่อที่จะเอาที่ที่มันสบายของฉันไปหรือเปล่า 그러나 목자들은 아니 그 동방 박사들은 แต่พวกโหราจารย์จากทิศตะวันออก 예수님을 만나가지고 ได้พบกับพระเยซู 자기가 제일 귀하게 여겼던 금과 유황과 몰약을 예수님께 다 드렸습니다. ก็ตอนนั้นเองที่เขาได้เจอกับพระเยซูแล้วให้สิ่งที่มีค่าที่สุดของเขาไม่ว่าจะเป็นทองคำกำยานหรือหมดยอด 예수님이
자기에게 모든 것을 가지고 모든 것을 예수님이 치료해 주실 걸 믿는 거죠. เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยจะมีทุกอย่างให้แล้วก็จะรักษาทุกอย่างให้ 돈을 이제 자기가 관리 안 하는 거죠. ก็คือตัวเองไม่ได้เป็นคนดูแลเงินด้วยตัวเอง 금을 자기가 관리하지 않는 거죠. ก็คือไม่ได้ดูแลทองด้วยตัวเอง 예수님이 관리하는 거예요. พระเยซูจะเป็นคนดูแลให้ 예수님이 돈을 가지고 투자하면 예수님이 성공을 하겠죠. ถ้าเกิดพระเยซูมีเงินเอาไปลงทุนพระเยซูก็จะประสบความสำเร็จ 그 예수님이 그 캠 엄마의 마음에 태어났구나. พระเยซูองค์นี้เองได้กำเนิดในใจของแม่ของ 그래서 น้องเข 기쁜 ม 마음으로 드릴 수 있는 건데 ก็เลยสามารถถวายได้อย่างยินดี 나는 그 마음을 정확히 몰랐을 때는 ตอนที่ผมไม่รู้จิตใจนั้นอย่างชัดเจ 못 น 받겠는 거예요. ผมคือไม่สามารถรับได้เลยครับ 사실 그걸 몇 달 전에 그 YI 전사가 จ 얘기했는데 ริงๆแล้วชอนโดไวเนี่ยได้พูดเมื่อก่อนหน้านี้หลาย 내가 เดือนแล้ว 의심했어요. ผมสงสัยมากครับ 왜요? ทำไมครับ 아직 정확히 엄마를 만나지 못했기 때문에 เพราะว่าผมยังไม่ได้เจอคุณแม่เขา 엄마가 무슨 마음으로 드리는지 내가 얘기를 못 들었으니까 ผมยังไม่ได้ยินว่าคุณแม่ด้วยถวายด้วยใจแบบไหน 내가 봉어리처럼 살았죠. ผมก็เหมือนใช้ชีวิตเป็นคนใบ้ครับ 근데 가서 얘기해 보니까 แต่พอไปแล้วพูดคุยกัน 아 하나님이 이런 마음을 주셨구나. พระเจ้าได้ให้จิตใจแบบนี้ 엄마가 이렇게 살아오셨구나. คุณแม่เนี่ยใช้ชีวิตมาแบบนี้ 캠이 이렇게 살아왔구나. เข็มเนี่ยใช้ชีวิตแบบ 내가 นี้ 조금 더 자세히 알 수 있었습니다. ก็คือผมเลยรู้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น 나는 뭐 여기 캠이 우리 여기 링컨 학생인지도 몰랐어요. จริงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข็มเนี่ยมาเป็นนักเรียนที่โรงเรียนลิงคอล์น 거기 가서야 이제 내가 알게 됐는데 พอไปที่นั่นผมถึงได้รู้ค 만약에 รับ 내가 거기 안 갔으면 ถ้าผมไม่ได้ไปที่นั่น 캠이 다시 이제 방학이 이제 끝나가 다시 와가지고 여기 링컨 학교에 뭐 있어도 나는 전혀 얼굴도 모를 수도 있죠. ก็พอจบปิดเทอมแล้วเข็มกลับมาเรียน ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีครับ 그러나 내가 이번에 수원풍에 갔다 와가지고 แต่รอบนี้ผมได้ไปที่สวนพึ่ง 엄마에 대해서 자세히 더 알게 되었고 แล้วก็ได้รู้จักได้รู้มากขึ้นเกี่ยวกับคุณแม่ 캠에 대해서도 정확하게 다시 알게 되었고 แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับเข็มมากยิ่งขึ้น 그러면서 제가 이 말씀을 다시 생각해 보니까 แล้วพอได้คิดถึงพระคำนี้อีก 하나님을 찬양합니다. ก็รู้สึกสรรเสริญพระเจ้าครับ 그리고 오전에 얘기했던 เหมื 것처럼 อนกับที่เมื่อเช้าผมได้พูด 진짜 베들레헴이라는 마을은 หมู่บ้านที่ชื่อว่าเบธเลเฮมนี้ 진짜 작은 마을이었는데 จริงๆเป็นหมู่บ้านที่เล็ก 아무도 그 모르는 마을이에요. เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ 근데 언제부터 유명한 마을이 됐습니까? ำแต่ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่กลายเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง 예수님이 태어날 그때부터. ตั้งแต่ตอนที่พระเยซูได้ทรงประสูติ 캠 엄마도 그런 거예요. คุณแม่ของเข็มก็เหมือนกัน 예수님이 태어나지 않았을 때는 ตอนที่ไม่พระเยซูไม่ได้ 진짜 ทรงประ 아무 สูติ 가치 없는 사람이에요. ก็ไม่ได้มีค่าอะไรครับ 진짜 작은 마을에서 버려질 수밖에 없는 사람이에요. จริงๆเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้งไปในหมู่บ้านเล็กๆนั้น 그러나 이제 예수님이 태어나니까 แต่เพราะว่าพระเยซูทรงประสูติ 이제 작지 않은 사람이다. ก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนเล็กน้อยครับ 그 마을을 유명한 마을로 하나님이 만드시겠구나. พระเจ้าจะได้ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่ 그곳에 อ 있는 เสียง 사람들 하나님이 부유한 사람으로 만드시겠구나. พระเจ้าจะทำให้คนที่อยู่ที่นั่นได้เป็นคนที่ใช้ชีวิตอุดมสม 제게 บูรณ์ 소망이 생기는 거예요. ก็เลยมีความหวังเกิดขึ้น 내가 ค 이걸 รับ 정확히 몰랐을 때는 ตอนที่ผมไม่รู้อย่างชัดเจน 내가 봉어리처럼 살았습니다. ผมได้ใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนใบ้ 그러나 가서 보고 แต่เมื่อมอง 더 ไปเห็น 정확히 알으니까 และรู้อย่างชัดเจน 하나님의 말씀을 대언할 수 있는 거라. ก็เลยได้คิดถึงพระคำของพระเจ้า 야, 미얀마 사람들이 진짜 지금 어렵게 사는데 อย่างที่นั่นเองเนี่ยคนพม่าก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก 그리고 지금 그 캠 엄마가 구원을 받았다는 그 미얀마 교회예요. แล้วก็อย่างถ้าเป็นที่โบสถ์ที่คุณแม่เขียนว่าได้รับการชำระบาป 몇 개월 전에 정부군이 거기를 폭격해가지고 그 다 무너졌는 거예요. และอย่างที่โบสถ์พม่านั้นเองก็ก่อนหน้านี้ไม่นานครับก็ทหารที่พม่าเองก็คือได้ทำลายไป 라버스를 시켜버린 거예요. ก็คือระเบิดไปเอาระเบิดไประเบิดทิ้งครับ 예배 드린다고 거기 있었으면 캠 엄마도 죽을 수도 있겠죠. ก็คือถ้าเกิดว่าคุณแม่ของเขมไปร่วมนมัสการที่นั่นก็อาจจะตายได้ 근데 마침 그거 아무도 없을 때 มันเป็นโชคดีที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ที่ 거기를 โบสถ์นั้น 폭격을 해가지고 แล้วเขาก็คือไประเบิดที่นั่น 거기가 이제 다 지금 무너져 버렸어요. แล้วที่นั่นก็ถล่มลงไปทั้งหมดเลยครับ 진짜 예수님이 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีพระเยซู 우리 생명을 위험한 곳에 내어줄 수 있는데 พวกเราเนี่ยก็อาจจะอยู่ในที่ที่มันอันตรายได้ 근데 거기서 하나님이 그때그때 우리를 지켜주십니다. แต่ว่าตอนนั้นเองพระเจ้าก็จะปกป้องเรา 진짜 어렵게 진짜 그
구원을 받고 ก็คือได้รับการชำระบาปด้วยความยากลำบาก 죽을 ครับ 고비도 수없이 많이 건너 그런 어려움을 겪고 건너왔는데 จริงๆก็ข้ามผ่านความยากลำบากที่บางทีก็เสี่ยงตายมาด้วย 이제 하나님이 이제는 진짜 마음에 깊은 평안함을 주고 ตอนนี้พระเจ้าก็คือจะให้ความสงบสุขในใจ 감사를 줘서 แล้วก็ให้ความขอบคุณ 행복하게 하나님이 살게 해주시겠구나. และพระเจ้าก็จะให้เขาใช้ชีวิตที่มีความสุข 또 진짜 그곳을 사람들 위해서 이제 기도하게 되고 แล้วก็ทำให้ผมอธิษฐานให้กับคนที่อาศัยอยู่ 소망을 ที่นั่น 이제 갖게 되었습니다. แล้วก็ได้รับความหวังครับ 내가 여러 차례 수원풍은 갔지만 ถึงแม้ว่าผมจะไปสวนพึ่งมาหลายค 그 รั้ง 마을은 가본 적이 없어요. ผมไม่เคยไปที่หมู่บ้านนั้นครับ 처음으로 갔는데 เป็นครั้งแรกที่ไป 진짜 하나님이 축복한 그 마을이 되겠다는 마음이 듭니다. ผมมีใจที่รู้สึกว่าก็จะเป็นหมู่บ้านที่พระเจ้าก็จะให้พระพรครับ 여러분도 같은 마음으로 기도해 주시기 바랍니다. แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอธิษฐานด้วยใจเดียวกันครับ 하나님이 우리 속에 놀랍게 일할 것입니다. พระเจ้าจะทำงานในเราอย่างมหัศจรรย์ 그 ครับ 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าพระองค์นั้นครับ 마치겠습니다. วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานนะครับ 사가리아가 만약에 하나님을 만나지 않았다면 ถ้าเกิดว่าเสคาริยาไม่ได้พบกับพระเจ้า 원망 불신으로 가득 차서 세상을 마쳤을 것입니다. ก็คงจะจบโลกใบนี้ไปด้วยใจที่ไม่พอใจแล้วก็มีแต่ความไม่เชื่อ 그러나 어느 날 하나님을 만났습니다. แต่ว่าวันนี้ได้พบกับพระเจ้า 내일 이맘때 네가 아들을 낳을 거다. ในช่วงนี้เวลานี้ในปีหน้าจะมีลูกชาย 그때 사가리아는 의심했습니다. ตอนนี้เสคาริยาตอนนั้นเองเสคาริยาก็ได้มีความสงสัยครับ 그때부터 벙어리로 몇 개월 살았습니다. และตั้งแต่ตอนนั้นเองเขาได้ใช้ชีวิตเป็นคนใบ้มาหลายเดือน 아들을 낳고 และหลังจากมีลูกชาย 이름을 요한이라고 진 그때부터 ตั้งแต่ตั้งชื่อว่ายอน 입이 열리기 시작했습니다. ปากของเขาก็ได้เปิดอีกครั้งหนึ่ง 그때 하나님께 얼마나 감사했겠습니까? ตอนนั้นจะรู้สึกขอบคุณกับพระเจ้าขนาดไหนครับ 사람들이 야 네가 하나님을 믿고 저주받은 거 아니야. คนมากมายจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเชื่อพระเจ้าแล้วจะได้รับการแช่งสาปหรือเปล่า 네가 벙어리가 왜 됐겠어. เธอเป็นคนใบ้เพราะอะไร 사람들이 손가락질로 했을 텐데 ผู้คนก็คงจะดูถูกครับ 그 생각에 빠질 수도 있을 텐데 ก็อาจจะจมไปในความคิดนั้น 하나님이 거기서 벗어나게 했습니다. แต่พระเจ้าทำให้ออกมาจากที่นั่น 또 거기서 하나님을 찬양하게 했습니다. แล้วก็ให้สรรเสริญพระเจ้า 그 하나님이 우리 속에 살아 계시는 것을 볼 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้พระพรให้พวกเราสามารถมองเห็นพระเจ้าแบบนี้ 제가 수원풍에 갔을 때 ตอนที่ผมไปที่สวน 진짜 พึ่ง 그곳에 사람들이 가난하게 어렵게 살고 있었습니다. ที่นั่นผู้คนก็ใช้ชีวิตอย่างยากจนและยากลำบาก 그러나 거기에 구원을 받은 자매가 있었습니다. แต่ว่ามีซิสเตอร์ที่ได้รับการชำระบาปอยู่ที่นั่น 이제 그 마을이 적은 마을이 아닙니다. แต่ที่นั่นเองเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านที่เล็ก 그 마을이 진짜 유명한 마을이 됐습니다. ก็ได้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง 이제 더 이상 가난한 자가 아닙니다. ไม่ใช่คนที่ยากจนอีกต่อไป 이제 부유한 자들이 됐습니다. เป็นคนที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ 예수님이 그 속에 태어났습니다. พระเยซูได้เกิดขึ้นในที่ 예수님이 นั่น 놀랍게 일할 것을 믿습니다. เชื่อว่าพระเยซูจะทำงานอย่างน่ามหัศจรรย์ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าครับ 우리 마음에도 이런 하나님을 마음껏 찬양할 수 있도록 축복해 주시기를 ขอ 바랍니다. ให้พระองค์ให้พระพรให้พวกเราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ 예수님의 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아. อาเมน